สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับก็ตอนแรกนะฮะเราก็ติดตามนะฮะว่าวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้พบหน้าพบตานะฮะท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเพื่อที่จะพูดคุยกันนะครับว่าสรุปแล้วการจัดตั้งรัฐบาลจะว่าอย่างไรจะมีการร่วมรัฐบาลกันหรือไม่ปรากฏว่าวันนี้ทั้งสองท่านไม่ได้เจอกันครับคุณผู้ชมปรากฏว่าที่ครม.นะครับประชุมคณะรัฐมนตรีก็กลายเป็นว่าพรรคกล้าทำก็คุยกับพรรคกล้าทำกันเองพรรคภูมิใจไทยก็คุยกับพรรคภูมิใจไทยกันเองสองพรรคเขาไม่คุยกันนะอาจารย์นฤมล พินโยศินวัตรซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคกล้าทำนะฮะก็ไปประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยแต่ท่านร้อยเอกธรรมนัฐไม่ได้ไปคุณอนุทินก็ไม่ได้ไปเช่นเดียวกันนะครับอ้าวสรุปแล้วการจัดตั้งรัฐบาลตกลงเป็นยังไงตกลงจะมีการแยกทางระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคกล้าทำหรือเปล่านั่นคือ1ประเด็นอีก1ประเด็นนะฮะที่มีการติดตามซึ่งจุดเริ่มต้นก็คือรายการถกไม่เถียงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ Spectre 4 มีคนไปร้องแล้วนะครับว่าให้ไปตรวจสอบหน่อยนะฮะว่าการที่มีบริษัท Spectre 4 เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการถือหุ้นของผู้บริหารพรรคหรือว่าคนในพรรคประชาชนหรือไม่นี่มันซอที่จะถูกยุบพรรคหรือไม่นี่เป็นคำถามที่จะต้องหาคำตอบกันนะฮะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายเราตัดสินไม่ได้หรอกครับแต่เรามาวิเคราะห์กันได้2ท่านครับเอาท่านแรกก่อนนะฮะสุภาพบุรุษที่มานั่งอยู่ในรายการวันนี้มี6ที่นั่งนะฮะต้องเรียกว่าเป็นพรรคขนาดกลางได้ไหม6ที่นั่งเลยนะฮะคุณผู้ชมครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังนะครับคุณวัศวัฒน์พวงพรศรีหรือคุณกังฟูครับสวัสดีครับคุณกังฟูครับส่วนขวามือของผมนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพร ศรียากูลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณกัง ขอบ ฟูค คุ รับ ณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณกังฟู คุณชวนผมมาวันเนี้ย ทำไมฮะผมรู้สึกได้เลยนะ ว่า ผมเนี่ยมาผิดที่ ผิดยังไงอาจารย์ หน้าผมนี่ ทำไมฮะ ยับอยู่คนเดียว เอาทำไมอ่ะ คุณกับคุณกังฟูนี่โอ้โห ไม่ยับ ใสเด้งเลยอ่ะ ไม่ยับอา ข จา อง รย์ ผมนี่ยับเลยอย่างกับโดนลุมยำมา ตามการเวลา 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 แต่ที่ ดูเหมือนปล แน่ อบใจนะดูเหมือนปลอบใจ แต่เหมือนด่ายังไงไม่รู้ ๆแล้วแต่จะรับว่าเป็นยังไงนะแล้วแต่จะคิด แสดงว่าคุณด่าผมว่า ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะครับเอาอย่างนี้อาจารย์ประสบการณ์ไง ครับผม รอให้ประสบการณ์ก็เรียนเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันมาวิเคราะห์การเมืองกันนะ ครั เรื่ บ องของการจัดตั้งรัฐบาลแต่แน่นอนคุณกังฟูไม่ได้มารายการผมนานนะครับ หลายปี ตั้ง นะ แต่3 ปีครับพี่ตั้งแต่ อ่า รัฐบาลชุดที่แล้ว ครับสบายดีนะฮะ ก็สบายดีครับพี่ โทษ ก็ นะครับ ยังเหนื่อยอยู่กับเรื่องชายแดนครับยังลงพื้นที่ใช่ครับ ครับผมเอาเป็นว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก่อน ครับ ภูมิใจไทยเขาติดต่อมายังฮะ คือจริง ๆ แล้วเบื้องต้นตั้งแต่การเลือกตั้งเสร็จนะครับ ครับ พอรู้ผลคร่าวๆกกตยังไม่รับรองเนี่ยก็มีการพูดคุยกับทางภูมิใจไทยอยู่แล้วด้วยความที่ก็พูดตรงๆครับพี่ไม่มีอะไรต้องมานั่งเคอะเขินเนอะเพราะว่าภูมิใจไทยเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเขาอยู่แล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เราเคยอยู่พรรคเดียวกันกับเขานะครับแล้วก็ด้วยความที่หลักการก็คือเราต้องให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลมารยาททางการเมืองเป็นอย่างนั้นนะครับของผมเองพรรคไทยรวมพลังรอบนี้จาก2ที่นั่งมาเป็น6ที่นั่งค่อยๆเติบโตถึงแม้ว่าจะมีแค่6ที่นั่งผมก็ยังไม่ลืมที่จะต้องกลับไปถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าถ้าการร่วมรัฐบาลมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรามากนะครับเราก็ต้องไปดูว่าเรื่องชายแดนต้องแก้ไขปัญหาไหมแต่ว่านโยบายเบื้องต้นก็เรื่องของยกเลิก MOU เรื่องของการทำรั้วชายแดนเนี่ยคือนโยบายเนี่ยตรงกันนะครับแต่พอถามพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมารอทางพรรคอันดับหนึ่งในการเชิญไปร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งเราก็ต้องรออย่างเป็นทางการถึงแม้ว่าวันนี้ยังไม่มีการเชิญอย่างเป็นทางการ ยังไม่เชิญใช่ไหมฮะ ยังไม่มีการเชิญเป็นทางการ เพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาในการที่เขาจะคิดว่ายังไงนะครับถึงแม้ว่าเราจะมี6เสียงเราก็อยากจะเป็น6เสียงอย่างมีคุณค่าผมไม่อยากจะเปิดประตูออกไปแล้ววิ่งไปหาเขาเดี๋ยวจะมองว่าเราอยากได้ตำแหน่งไหมเราโหยหาอำนาจขนาดนั้นไหมมันดูไม่โอเค นะฮะ ใช่ครับ ตอนนี้คุณอนุทินกับคุณชัย ครับ ชนกเนี่ยพูดไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะ ค ค รั รับบ ความหมายคือคุณอนุทินบอกว่ามีการเทียบเชิญแต่ละพรรคใช่ไหมตามลำดับว่าอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4 ว่า ถู ไป กต้องไหมฮะ ครับ แต่คุณชัยชนกบอกว่ากลับกันเนาะกลายเป็นว่าพรรควิ่งหาภูมิใจไทยพรรคต่างๆวิ่งหาภูมิใจไทยผมก็เลยงง ครับ สุดท้ายคุณกังฟูยังไม่ได้ไปหาแล้วเขาก็ยังไม่ได้เชิญมา ยังไม่ได้ติดต่อกันเป็นทางการมีแต่การคุยนอกรอบกันด้วยความที่ผมบอกครับว่าเรามีความสามารถดี แล้วก็เรายินดีอยู่แล้วที่จะร่วมรัฐบาล ผมพูดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน แล้วอยู่ในฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะปัญหาชายแดน โอเค มันเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมันควรจะต้องทำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ส่วนตัวผมเองผมมองว่า6เสียงถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ว่าเราอยากเป็น6เสียงอย่างมีคุณภาพพี่เพราะว่าอย่าลืมนะครับปีนี้2569ผมว่าการเมืองประชาธิปไตยไทยคนมีส่วนร่วมเยอะขึ้น แล้วคนเขาก็ดูอยู่ว่าถ้าคุณรีบวิ่งไปอย่างเงี้ย
แล้วมันจะดูไม่ดีไหมอะไรแบบเนี้ยครับ เอาอย่างนี้ ครับ ภูมิใจไทยไม่ได้ติดต่อไปเดี๋ยวผมได้คุยกับอาจารย์จ๊าบเพิ่มเติมนะครับ ภูมิใจไทยไม่ได้ติดต่อไป แล้วมีพรรคอื่นติดต่อไปไหมฮะ ไม่ ว่าเหมือนที่จะแบบว่า ยังเลยครับ จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับภูมิใจไทย ไม่มี ห ครับ ด้วยความที่เรามารยาททางการเมืองครับพรรคอันดับหนึ่งเขาได้มาทั้ง อ่าฮะ 190 กว่าเสียง อ่าฮะ ถูกไหมครับคือพรรคภูมิใจไทย ครับ เราต้องให้เกียรติท่านนายกนะครับคือท่านเป็นในฐานะท่านเป็นหัวหน้าพรรค ครับ แล้วก็ท่านเลขาธิการพรรคนะครับ อืม ท่านชัยชนกเนี่ยก็ต้องให้เขาทำในวิธีที่เขามองว่าพรรคอันดับหนึ่งจะไปจับใครมาก่อนนะครับรวบรวมเสียงข้างมากในสภาได้นะครับผมเองในฐานะพรรคเล็กๆพรรคหนึ่ง ครับ ครับพี่บอกเป็นคณะพรรคอันดับกลางแต่ผมก็ยังบอกว่าตัวเองเป็นพรรคเล็กอยู่เนาะเรามีแค่6ที่นั่ง ฮะ ผมก็มองว่าอะไรที่เป็นประโยชน์เราทำให้หมดแต่ว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนไม่อยากจะวิ่งออกจากประตูคือประตูผมเปิดอยู่ ฮะ ให้เขามาเคาะส่งเสียงนิดนึงผมก็ยินดีเลย แต่ถ้าให้ผมวิ่งออกจากนอกประตูไปเลยแล้วรีบไปขนาดนั้น ผมมองว่าอุ๊ยมัน ไม่ใช่ มันมองว่ามัน อ่า 6 เสียงของเราน้อยก็จริง แต่ผมอยากว่า 6 เสียงของผมมันมีคุณค่า แล้วก็น้อยแต่ว่ากว่า ฮะ คนเลือกมาเขาตั้งใจเลือกนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้แบบไปดิสเครดิตพรรคเล็กอื่นๆเนาะเราไม่ได้อยู่เบอร์ต้นๆเขาตั้งใจที่จะกา ครับ เบอร์ 21 มาจริง ๆ ถึง ครับ แม้ว่าจะได้คะแนนไม่ได้เท่ากับพรรคใหญ่ แต่ว่าเรามีความตั้งใจ มีนโยบายที่อยากจะกระทำแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ รับผิดชอบกับเสียงของเขาที่เขาเลือกเรามา เราต้องรับผิดชอบ และนี่คือ 6 เสียงนะครับคุณผู้ชมขึ้นหน้าจอหน้าอาจารย์จ๊ะ ครับ 6 เสียงก็คือเป็นเขต ฮะ ทั้งหมด 5 ถูกต้องไหมครับบัญชี ครับ รายชื่อจะเป็นคุณกัง ผม ฟู เองใช่ นะครับเขตนี้มีที่ไหนบ้างฮะเขต ครับ 2 จังหวัดอุบลราชธานีเขต 3 จังหวัด ครั อุ บบ ลราชธานี ครับ เขต 9 จังหวัดอุบลราชธานีและเขต 10 จังหวัดอุบลราชธานีมี1เขตที่อยู่สุราษฎร์ธานีคือเขต3เข้ามา นี่แหละของจริงนะค นี่ รับ ของจริงครับ อ้าว อุบลน่ะมีทั้งหมด 11 เขตนะฮะ อ่ะ นี่เขาได้ไป 4 เขตจาก คือ 11นะ คืออุบลเนี่ยเขาต่อยอดจากของเดิมเมื่อรอบที่แล้ว ฮะ 2 เขต ครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผลงานช่วงชายแดน อืม นะครับเขาได้อานิสงส์ตรงนี้เต็ม ครับ ๆนะครับเพราะถ้าจำได้นะช่วงชายแดนเนี่ย ครับ เราจะเห็นหน้ากังฟูเนี่ยนะครับไปสร้างบังเกอร์อะไรตอนนั้นมันคือมันโอลหม่านมากอะ ครับ นะครับแล้วเราปะทะทั้ง2 รอบ ฮะ นะครับแล้วก็ทราบมาว่าสสคนหนึ่งสสเดิมของพรรคไทยรวมพลังก็เป็นสสในเขตนั้น ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นโดยสภาพ อืม ไทยรวมพลังยังไงก็ต้องไปช่วยชาวบ้าน อืม แต่เขตที่ผมบอกว่าเขาเจ๋งจริงเนี่ยก็คือ คือ เขาไปปักธงที่ภาคใต้ สุราษฎร์ธา ไอ้ นี นี่เจ๋งจริง อืม ภาคใต้คุณก็รู้ใช่ไหมฮะ ครับ น้ำเงิน ฮะ ฟ้าเขียวโอ้โห ห้ามหันกันสุดฤทธิ์ ฟาดกันนัว อืม มีส้มมาแถมด้วย อืม นะครับ อืม แล้วคิดดูนะเอาพักส้มเนี่ย ครับ นะครับ เดิมเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งในภาคใต้ ครับ ได้สสเขตอีก 3 คน อือฮึ เทียบกับรอบที่แล้วไทยรวมพลังได้ทั้งประเทศน่ะ2 เขต ครับ เทียบกับส้มเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห คนละโลก อืม แต่รอบนี้เฉพาะภาคใต้ ส้มได้มา 2 คน ครับ กังฟูได้มา 1 อืม แปลว่าไทยรวมพลังเนี่ย อืม โดยขนาดพักเนี่ยนะต้อง ครับ เรียกเมื่อเทียบกับส้มนะ ฮะ โคตรนาโนเลยโคตรซุปเปอร์นาโน ถ้าเทียบกับส้ ถู ม กแต่พอมาวัดกันด้วยสสเขต อืม พักนาโนแบบนี้นะครับ ครับ ได้ 50%ของพักใหญ่อย่างส้ม อือฮึ นี่ยังไม่รวมถึงว่าช่วงหาเสียงเนี่ยนะครับตะลุ ครั ม บบ อลในขนาดไหน ผม ครับ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคออ ม เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไทยรวมพลังเนี่ยอันนี้เป็นนาโนของจริง อือฮึ นะครับ นาโนของจริง โอเค งั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ครับ ผมก็ต้องเรียนก่อน ว่า นะครับว่าเมื่อกี้ฟังที่กังฟูพูดเนี่ยนะ ฮะ พูดตรงๆนะครับ ครับ มีทรง ครับ มีทรงคือถ้าเทียบกับพักนาโนพักอื่นพัก1 เสียง 2 เสียงอะไรก็ว่าไป อืม อันนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงนะลือดูร้อนไปหน่อยนะครับ อันนี้ภาษาพวกพักส้ม ลือดูร้อนไป ลือดูร้อน อ๋อ นะครับทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนิดนึง เก็บอาการหน่อย อืม นะครับ รับรองนะเขาเอาไปร่วมรัฐบาลหมดแหละ อืม นะครับ อันนี้ไม่เก็บอาการกันเลยนะครับ ดูลือดูร้อน ลือดูร้อน เอางี้ งั้น จะเข้าเดือนเมษายังไงก็ไม่รู้ เอางี้ ลื นะ อดูร้อน อาจารย์จ้างงั้นผมไปต่อเลย เรื่องขอ ครับ ง ผม การจัดตั้งรัฐบาลสถานการณ์ที่จับตามากที่สุดณตอนนี้คุณผู้ชมนะฮะ น่าจะเป็นสิ่งที่คอการเมืองดูอยู่ แล้วเราก็ติดตามอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีการออกมาพูดถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณไผ่ลิกเองก็ตาม คุณชัยชนกเองก็ตาม บอกว่าวันนี้เนี่ยจะต้องมีการเจอกัน อ่ะ เข้าใจว่าจะเจอกัน อ่ะ ระหว่างคุณอนุทินกับร้อยเอกธรรมนัฐ ครับ สุดท้ายไม่ได้เจอกัน ดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งไปเจอกัน เอาอย่างแรกก่อนนะ ยังไงฮะ เราต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน ว่า สรุปแล้ววันนี้ไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไร ภาพอะไรฮะ 1. ตกลงมันคือการเชิญไป ฮะ ให้เกียรติมีการ์ดเชิญ ครับ เชิญมาคุย ปกติเวลาเชิญต้องมีการดเชิญด้วยเหรอฮะ หรือว่า
บอลกันแน่ความหมายไม่เหมือนกันนะ โอเค คุณเชิญผมมาออกรายการ ครับ ได้ไหมฮะมีรายการติดต่ออาจารย์จ้าครับอาจารย์สะดวกวันไหนมาออกรายการ อ่าฮะ ถูกไหม ฮะ อันนี้ความหมายหนึ่งนะครับ หรือว่าผมโทรหาคุณวะเฮ้ยทินผมอยากมาออกถกไม่เถียงว่ะเฮ้ยคนละความหมายนะ สรุปแล้ววันนี้นะครับ ผมเรียนก่อนนะ ว่า หัวหน้าพักคุณอนุทิน ครับ วันที่แถลงกับพักเพื่อไทย ครับ นะครับ แล้วพักเพื่อไทยก็ตอบรับ ครับ บอกวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลย บอกว่าอะไรนะเชิญมา เชิญใช่ นะครับ เพราะ แต่ พรรค เมื่อวานนี้ อันดับหนึ่งต้องเชิญ แต่เมื่อวานนี้เลขาธิการพักบอกว่าไงเข้าใจผิดนะครับ ครับ ที่ผ่านมาไม่ใช่เชิญ แต่ นะครับ ขอโทษนะแซมาเองเสนอหน้ามาเองก็แปลความตรงไปตรงมาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นผมนึกบอกว่าเฮ้ยก่อนที่คุณจะไปเรื่องเพราะเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอันนี้ด้วยนะมันจะเกี่ยวข้องกับไอ้ที่คุณกำลังติดตามกันด้วย คุณเชิญผมมานี่เรื่องหนึ่งนะ เอาอย่างนี้ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยทินขอโทษนะมึงช่วยเอาพี่ไปออกรายการหน่อย มันคนละความหมายนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร ว่าตกลงมีการเชิญหรือว่าอยากจะมาเอง ถูก แต่เอาเป็นว่า ครับ สุดท้ายสุดเนี่ย ฮะ มีการวิเคราะห์กันก่อนหน้านี้ว่า ครับ สุดท้ายภูมิใจไทยยังไงก็เหมือนผูกปิ่นโตมัดอยู่กับ ฮะ พรรคกล้าทำมาก่อนหน้านี้ ฮะ แต่ดูเหมือนสถานการณ์ตอนนี้อาจารย์จ๊ะ ครับ มอง ผม ยังไงว่า เหมือนกับจะไม่ลงรอยกันแล้วหรือเปล่า เหมือนกับว่าเฮ้ย ฮะ เล่นเกมละ ไม่มีหรอกไม่มีหรอก อาจารย์จ๊ะฟัน คือ ฟันธ เรื่องไม่ลงรอยกันไม่มีหรอกครับ ร่วมหรือไม่ร่วมอ่ะ เอาร่วมฮะ อาจารย์จ๊ะฟันว่ากล้าทำจะร่วมกับภูมิใจไทย คือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพักนาโนนะ โอเค เพราะว่าพักที่เขากำลังเป็นข่าวกันอยู่ขนาดเนี้ย ครับ คือสสเขามีเยอะกัน ครับ นะครับพักนาโนนะไม่เกี่ยว อ่ะ แต่ผมบอกว่ายิ่งมีสสเยอะเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นความจำเป็นที่เขาต้องเป็นรัฐบาล ครับ นะฮะเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าการที่พักกล้าทำเขาเติบโตมาได้ขนาดนี้จากเดิมก็มีสสอยู่ 20 ใช่ไหมล่ะ ครับ พอเลือกตั้งครั้งนี้เขาเติบโตมาเป็น 58 ครับ นะครับนั่นก็แปลว่าผลงานที่เขาเอาไปขายช่วงหาเสียงเนี่ยเรื่องสปกเป็นโฉนดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือผลงานในฐานะที่เขาได้มาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารไม่ใช่หรือ ครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะมันมีเหตุอะไรที่เขาอยู่ดีๆ อยากไปเป็นฝ่ายค้านนะครับมันไม่ใช่เลยนะครับ ฮะ แล้วถ้าเรายิ่งไปดูสไตล์นะครับการทำงานการเมืองของพรรคกล้าทำเนี่ยเขาเป็นพรรคที่ใจถึงพึ่งได้นะครับกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์ประกอบหนึ่งนะครับที่จะทำให้เล่นบทนี้ได้แบบตีบทได้ถึงอกถึงใจประชาชนจนได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นเนี่ยถามว่าเป็นฝ่ายค้านเล่นบทอย่างนี้ได้ที่ไหน มันต้องเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นอาจารย์จ๊ะมองยังไงก็ร่วม ร่วม เอาอย่างนี้คุณชัยชนกว่ายังไงประเด็นนี้ ครับ นะครับคุณผู้ชมครับไปฟังคุณชัยชนกหน่อยครับวันนี้ เราเห็นคุณไผ่อะค่ะเลขาของท่าทางเขาบอกว่าได้พูดคุยกับคุณชัยชนกแล้วอะ ครับมีการโทรมาครับ แล้วก็คุยกันสั้นๆ แต่ท้ายที่สุดก็บอกว่าอยากให้ทางหัวหน้าพักพูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอย่างเป็นทางการครับ หลักการของเขาคือสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมคะ เบื้องต้นที่พูดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงอย่างเป็นทางการ รอให้เข้ามาที่พัก แล้วก็รอให้ท่านธรรมนัสพูดคุยกับท่านหัวหน้า แล้วก็ให้เข้ามาที่พักแล้วเดี๋ยวแถลงไว้ทางการดีกว่าครับ พี่นกแล้วคุณไผ่ก็พูดจริงๆว่าไม่มีเงื่อนไขได้เลยเพราะได้พูด อันนั้นคือสิ่งที่พูดกับผมตอนพูดคุยกัน แต่ว่าเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการดีกว่าครับนะครับ พี่นกก็เรื่องตำแหน่งภายในพรรคในของสีน้ำเงินมีคุยว่าเพราะเห็นมีชื่อคุณชัยนกไปนั่งมา1อย่างเงี้ย ไม่ครับ เพราะว่ายังไงตอนนี้ต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนครับว่าตราบใดที่ผลการเลือกตั้งยังไม่ถูกคอนเฟิร์มนะครับ เราไม่มีการยืนยันคอนเฟิร์มตำแหน่งอะไรใดๆทั้งนั้น ก็รอท่านธรรมนัสคุยกับท่านนายกครับโอเคครับขอบคุณครับ แต่ตอนนี้เราไม่ปิดประตูนะคะการทำ เราประกาศไปชัดเจนแล้วครับว่าพร้อมที่จะรับฟังทุกการนะครับ นี่คือการให้สัมภาษณ์นะฮะของคุณชัยชนกชิดชอบในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับแต่คราวนี้มีข้อมูลล่าสุดเข้ามานะจากท่านร้อยเอกธรรมนัสนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับประเด็นอย่างนี้ฮะท่านร้อยเอกธรรมนัสมีรายงานข่าวนะครับก็บอกว่าจะไปพักฮะคือร้อยเอกธรรมนัสยอมรับว่าสาเหตุที่ตนไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับก็เนื่องจากติดภารกิจนะฮะยืนยันไม่ได้หลบหน้าพูดคุยกับคุณอนุทินนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแต่อย่างใดภายหลังทราบว่าคุณอนุทินก็ติดภารกิจเช่นเดียวกันส่วนกรณีที่มีข่าวว่านายอนุทินได้มีการหารือกับตนในการเข้าร่วมรัฐบาลแล้วนั้นย้ำว่าขณะนี้ยังไม่มีการพูดคุยแต่อย่างใดนะฮะ
และปัจจุบันคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตเนี่ยก็ยังไม่ได้รับรองผลการเลือกตั้ง ส่วนการเดินทางไปต่างประเทศมีกำหนดการว่าท่านร้อยเอกธรรมนัฐจะไปต่างประเทศ ท่านระบุว่าเดินทางไปยุโรปหลายประเทศเป็นการลาพักผ่อนที่วางแผนเอาไว้นานแล้ว ครับ อาจจะอยู่ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยด้วยซ้ำหรืออาจจะยาวกว่านั้นยังไม่แน่นอน เอ้าแต่ท่านก็มองว่าตอนนี้ยังไม่รับรองผลถูกต้องไหมคุณกังฟู ครับ เอาแหละถึงแม้คะแนนจะออกมาแบบนี้เป็นเบื้องต้นแต่ตราบใดที่กกตยังไม่รับรองผลออกมา มันก็ยังไม่เป็นทางการถูกต้องไหมฮะ ถูกครับ นั่นหมายความว่าท่านธรรมนัฐบอกเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งใจร้อน ฮะ รอกันไปตามกระบวนการ ครับ และท่านก็จะไปพักผ่อนที่ยุโรป ครับผม ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ แปลก ผู้กองไปยุโรปอาจารย์แหม่มก็อยู่คุณไผ่ก็อยู่ ๆฮะ นะครับ คือ ฮะ การเจร แต่ท่านเป็ จาน เนี่ยนะ อ่า การเจรจาอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับ หัวหน้าพักกับเลขาธิการพักเขาต้องไป อืม วันที่พักเพื่อไทยไปเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ทราบว่าหัวหน้าพักแกป่วยคุณ ครับ จุลพันธ์ป่วยจริง ครับ นอนอยู่โรงพยาบาล ครับ แต่คุณประเสริฐในฐานะเลขาธิการพักไป อืม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือมันต้องแยกกันก่อนนะว่าไอการที่ไปอย่างเป็นทางการนะครับ เอามีสื่อต่างๆ ถ่ายภาพเป็นข่าวเนี่ย ครับ ยังไงก็ต้องเป็นหัวหน้าพัก อืม นะครับ แต่การประสานกันนอกรอบนะคุณก็มีโทรศัพท์ คุณก็มีแอปพลิเคชัน Line เทเลกราฟเทเลเกิร์ฟเยอะแยะนะครับมันมีวิธีคุยกันเยอะแยะ โอเค งั้นก่อนที่ผมจะกลับ นะฮะ ไปที่คุณกังฟูนะฮะ อีกนิ ค ด รับ เดียวเกี่ยวกับเรื่องของร้อยเอกธรรมนัฐนะครับ ครับ ถ้าให้ผมมองจากการติดตามข่าว ครับ ต่างๆนะครับ ฮะ ดูเหมือนว่าค่อนข้างมั่นใจนะสำหรับผมนะครับ ผม แบบวิเคราะห์แบบ ครับ แบบที่เราทำข่าวมานะ ครับ เหมือนกับภูมิใจไทยก็คงจะไม่กล้าทิ้งพรรคกล้าทำสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ ฮะ อาจจะ ครับ อาจจะมีการวิเคราะห์อาจจะลดบทบาทร้อยเอกธรรมนัฐลงมาหรือเปล่า คื เพื่อไม่ให้เป็นสายล่อฟ้า อย่า อาจาร เรีย ย์ กว่าลดบทบาทเลยครับ อาจารย์จะมองยัง ผม ไง พูดตรงๆนะ ว่า พักหนึ่งเนี่ยเขาได้193 เสียง ครับ อีกพักหนึ่งได้ 58 ครับ มันโตกว่ากันนะ4 เท่า ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาพูดตรงๆนะครับไอ้เงื่อนไขที่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีมาเยอะรอบที่แล้วน่ะผมเรียกว่านั่นคือการถูกหวย เพราะสีส้มยกมือโหวตแล้วไม่เอาเก้าอี้ถูกไหมครับ เพราะนั้นมันก็แจกโควต้ากันได้เยอะหน่อย แต่รอบนี้มันกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ความเป็นจริงไงเพราะอะไรครับเพราะทุกพักที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาก็ต้องเอาเก้าอี้เป็นตัวตั้ง โอเค ถูกไหมฮะแล้วพักแกนนำเนี่ยเกือบ 200 อ่ะ อืม นะครับ ถ้าจะมองว่าเรื่องนี้เป็นการลดบทบาท ผมก็บอกก็ได้ ก็มองแบบนั้นก็ได้ แต่โดยข้อมูลคณิตศาสตร์การเมืองยังไงมันก็ต้องลดบทบาทโดยสภาพ โอเคณ นะครับ คุณกังฟูครับ ครับ อันนี้เรายังไม่รู้นะว่าข้างหน้ารัฐบาลจะมีพรรคไหนยังไงบ้าง ครับ นะครับ ครับพี่ แต่ว่าแน่นอนสังคมก็ตั้งคำถาม ครับ เกี่ยวกับภาพลักษณ์ต่างๆ ของพรรคกล้าท ครับ ำนะครับโดยเฉพาะท่านธรรมนัฐนะฮะที่สังคมก็ยังตั้งคำถามยังไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่น2 3 4นะครับ ถ้าคุณจะต้องมาร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าทำมี ครับ ความกังวลยังไงหรือเปล่า คือด้วยความที่เราไม่ใช่แกนหลักของการตั้งรัฐบาลครับพี่ทิน ครับ ผมมองว่าณวันนี้นะครับแต่ละพักนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสสหรือพักการเมือง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100%นะครับเขาก็มีข้อดีข้อด้อยของตัวเองนะครับ เรื่องของภาพลักษณ์แต่ละพักผมมองว่าก็สุดความรู้สึกของคนกับกฎหมาย ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ขาวจริง แล้วคุณเทาจริง ๆ ผมเชื่อว่ากฎหมายประเทศนี้ก็คงจะต้องลงโทษ แล้วก็ให้ถึงที่สิ้นสุดทางกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ก็จะตัดสินได้ว่านักการเมืองคนนั้นเหมาะสมไหม ซึ่งผมมองว่าการที่จะมาทำการเมืองครับก็ต้องดูคุณสมบัติตัวเองอย่างดีแล้วนะครับถึงจะมาเสนอการตัวรับใช้กับพี่น้องประชาชนได้ ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าเอาแค่ตัวผมก่อนนะครับ ไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองอื่นอย่างเงี้ยครับผมมองว่าก็ไม่ได้มีใครสมบูรณ์แบบนะครับ ผมเองก็ทำได้ประมาณหนึ่งนะครับ ผมเองมีทั้งข้อดีข้อด้อย แต่การที่จะทำการเมืองหรือว่าการทำตั้งรัฐบาลนะครับ เราต้องยอมรับข้อดีและข้อด้อยของตัวเอง แล้วก็คนอื่นนั่นแหละถึงจะเป็นคำตอบที่ว่าเราจะมีประชาธิปไตยที่ดีได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายพรรคการเมืองไหนแล้วเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่าไปมองว่านโยบายนั้นจะไปตกกับพรรคการเมือง แต่ให้ผลประโยชน์นั้นตกกับพี่น้องประชาชน เอาพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วก็จะไปได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าการตั้งรัฐบาลอาจจะช้าหรือเร็ว ตอนนี้กกตก็ยังไม่รับรองนะครับ ก็ต้องให้กกตออกมาทำหน้าที่ก่อน เพราะว่าหน้าที่การจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมโปร่งใสเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของกกต ผมเองในฐานะที่เราก็ยังไม่ได้รับรองเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูแลเราก็ต้องให้ทางกกตออกมารับรองโดยเร็วนะครับ เพราะว่ายิ่งมีรัฐบาลช้าเมื่อไหร่ผลกระทบกับประเทศเนี่ยมีเยอะนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ยังเฝ้าจับตาดูอยู่ว่าเราจะตั้งรัฐบาลได้ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมีเยอะมาก ปัญหาของรัฐบาลไทย
ที่ผ่านมาการเมืองไทยที่ผ่านมาเราทะเลาะกันเพราะเราสาดโคลนใส่กันคุณเป็นแบบนั้นนะคุณอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับแต่ต่างประเทศเวลาเขาทะเลาะกันเขาทะเลาะจากอะไรครับเขาทะเลาะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรื่องปัญหาปากท้องของเขาที่พรรคการเมืองออกมาทะเลาะกันเพื่อที่จะหาทางลงให้กับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแต่ของไทยเราไม่ได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจเลยนะครับเรามัวแต่ทะเลาะกันเรื่องของสารวนกับการเมืองที่สาดโคลนสาดสีใส่กันอยู่ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่าสาระสำคัญคือเราจะข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ไงเอาให้มีรัฐบาลที่ดูแล้วมันเหมาะสมนะครับส่วนเรื่องของว่าใครจะขาวใครจะเทาอะไรอย่างไรแล้วแต่ให้กฎหมายมันตัดสินผมเชื่ออย่างนั้นครับเดินตามกฎหมายไป ใช่ครับ นะครับว่ากันตามกติกา ว่ากันตามกติกาแต่สุดท้ายสุดคือรัฐบาลจะต้องดูแลประชาชนดูแลประเทศชาติผลประโยชน์สำคัญที่สุดครับยิ่งตอนนี้เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ geopolitics ต่างๆ ที่ทำให้เราต้องเลือกข้างนะครับแล้วก็สงครามเรื่องของชายแดนอีกนะครับมีปัญหามากๆนะครับซึ่งเขาก็ยังมีการเคลื่อนไหวกำลังพลตลอดเวลามียุทธวิธีใหม่ๆเช่นการเผาป่าตามแนวชายแดนทางทัพภาคที่2นะครับเรื่องของงบประมาณที่ต้องไปดูแลถนนหนทางยุทธวิธีบังเกอร์แบรีเออร์ที่ต้องไปให้เขายังเป็นภาคเอกชนดูแลกันเองอยู่ยังเป็นเงินมูลนิธิยังเป็นเงินบริจาคกับท่านหลวงตาเยือนหลวงตาสินทรัพย์นะครับมูลนิธิต่างๆยังมาช่วยอยู่เลยซึ่งงบประมาณจากทางภาครัฐยังไม่มีลงไปซึ่งผมอยากจะไปพูดแทนคนชายแดนแค่ตรงนี้หลักการของผมคือว่าดูแลชายแดนให้มั่นคงถ้าชีวิตพี่น้องปลอดภัยแล้วเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ11 เดือนปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้คือเสียงจากคนชายแดนคือโดนยึดรถยึดบ้านยึดอะไรไปหมดแล้วเขาลำบากจริงๆถ้าเราจัดการฮุนเซนได้สิ้นซากตรงนี้มันจะทำให้มีรัฐบาลอยู่ได้ด้วยซ้ำคือหมายความว่าถ้ารัฐบาลไหนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนายกท่านไหนนายกอนุทินมาทำถ้าท่านทำอย่างจริงจังมันก็เป็นผลงานของท่านเหมือนกันซึ่งผมอยากเห็นตรงนี้ก่อนนะวันนี้ครับส่วนรัฐบาลก็ให้กำลังใจพรรคอันดับหนึ่งให้เกียรติพรรคภูมิใจไทยในการที่จะต้องตั้งรัฐบาลอย่างกันกองดีแล้วก็ถี่ถ้วนดีแล้วในการที่แก้ไขปัญหาภาพรวมทั้งประเทศทั้งชายแดนและเศรษฐกิจนี่คือมุมมองของคุณกังฟูนะครับแต่ในเวลาเดียวกันนะฮะก็มีแหล่งข่าวบอกออกมาเหมือนกันว่าคนของพรรคภูมิใจไทยบางท่านก็รู้สึกอึดอัดนะถ้าจะต้องร่วมงานกับทางด้านของพรรคกล้าทำอาจารย์จ๊ะมองในประเด็นนี้ไม่ใช่ผมเพราะผมไม่ได้อยู่ภูมิใจไทยรู้ไงแต่อาจารย์จ๊ะวิเคราะห์อย่างนี้อย่างไรว่าถ้ามีสสภูมิใจไทยบางท่านอาจจะอึดอัดใจไหมว่าถ้าเชิญพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลเพราะอาจจะมีข้อกฎหมายในอนาคตหรือเปล่าที่อาจจะทำให้ท่านอนุทินไปซ้ำรอยนะท่านเศรษฐาทวีสินกับตันที่ไปแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนี่คือคำถามนะครับคุณผู้ชมครับและยังมีประเด็นเรื่องของสเปกเตอร์ซีอีกนะครับผมเดี๋ยวตามกันต่อนะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะคุณมลิกาพูดถึงกรณีของบริษัทสเปกเตอร์ซีที่ตั้งอยู่ในตึกของพรรคส้มนี่นะครับบอกว่าไอ้นี่อาจจะนำไปสู่การร้องเรียนเรื่องพรรคทำธุรกิจสื่อหรือการครอบงำกิจการถึงขั้นอาจจะยุบพรรคก็ได้ซึ่งอาจารย์เจตนะฮะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะมองว่ากรณีของสเปกเตอร์ซีหากมีการเชื่อมโยงได้ว่าพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัทเอกชนในลักษณะที่ผิดกฎหมายก็อาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้เช่นเดียวกันอาจารย์จะคิดเห็นอย่างไรวิเคราะห์อย่างไรส่วนคุณกันฟูเองไอ้พวก I.O. พวกบริษัทสื่อต่างๆเนี่ยพรรคมีทำบ้างไหมหรือว่ารู้จากพรรคอื่นๆไหมว่ามีการทำลักษณะแบบนี้หรือเปล่าพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมากันต่อครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์ธนพรนะครับแล้วก็คุณกังฟูนะฮะคุณผู้ชมครับเอาล่ะถามอาจารย์ธนพรก่อนเลยนะครับว่าผมถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับเอาสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของพรรคกล้าทำกับพรรคภูมิใจไทยจะมีโอกาสไหมที่สสบางท่านอาจจะอึดอัดนะสสภูมิใจไทยที่จะอึดอัดว่าลำบากใจเหลือเกินมาร่วมกับพรรคกล้าทำเพราะกลัวจะไปซ้ำรอยท่านเศรษฐาหรือเปล่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีอะไรต้องไปกลัวพรรคไหนทั้งนั้นคะแนนเสียงเกือบ200จะไปคิดอะไรไม่กลัวครับจะร่วมก็ไม่ได้แล้วหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้ในทางการเมืองในรัฐสภาเนี่ยนะครับไม่มีใครที่ powerful เท่าคุณอนุทินอีกแล้วนะครับคะแนนมาขนาดนี้ได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลอยู่ไม่มีเหตุใดๆที่พรรคภูมิใจไทยต้องไปกลัวอะไรพรรคกล้าทำกลัวความหมายความว่าอาจจะกังวลว่าอาจจะไปซ้ำรอยอย่างนี้ยิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับผมเล่าให้ฟังนะกรณีของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับ
มันถูกตรวจสอบมาหลายด่านมาก เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ตอนรับตำแหน่งรัฐมนตรีใช่ไหมครับ ครับ ผมเอาความจริงมาบอกกันแล้วกันนี่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ นี่ข้อจริงอย่างเดียว คนร้องนะมีจริง แต่ปัญหาก็คือว่าคนร้องไม่เคยหาคำพิพากษาศาลออสเตรเลีย ฉบับจริงที่เป็นทางการถูกต้องมาได้เลย แม้แต่ฉบับเดียว ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นข่าวที่สามารถบอกได้ว่าก็เป็นข้อกล่าวหาทางการเมืองโน่นนี่นั่น ครับ นะครับเราอย่าลืมนะครับว่าองค์กรอย่างศาลต่าง อืม ๆ รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะ แต่หลักมันต้องมีอย่างหนึ่งครับว่าถ้าคุณจะกล่าวหาว่าใครทำผิดใครผิดกฎคุณสมบัติขาดเนี่ยมันต้องมีหลักฐานประกอบการกล่าวหาที่ชัดเจน ครับ ไอ้อย่างกรณีของคุณเศรษฐาไอ้นั่นมันชัดนะครับ เพราะว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยนะครับ ก็มีคำสั่งนะครับละเมิดอำนาจศาลจริง ครับ ๆนะครับไอ้นั่นมันปฏิเสธไม่ได้ ฮะ นะครับ แต่อันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันผ่านการนะครับการตรวจสอบมาหลาย แน่นอนครับในทางการเมืองข้อสงสัยนะครับข้อระแวดระวังน่ะมันมีกันได้ แต่ถ้าเรามาดูสถานภาพของพรรคซึ่งวันนี้สีน้ำเงินเนี่ยนะครับเหนือกว่าสีเขียว4 เท่าตัวเนี่ยไม่มีเหตุอะไร ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปสนใจหรอก อย่างนี้นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ครับ ศาลเคยชี้ขาดแล้วว่าคำพิพากษาจำคุกคดียาเสพติด ฮะ ของคุณธรรมนัฐเป็นคำพิพากษาของศาลออสเตรเลีย ครับ ไม่ใช่ศาลไทย จึงไม่ถือ ฮะ ว่าขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญไทยมาตรา ฮะ 98 วงเล็บ 10 อันนี้คือ อั อั นนั้นเป็นหลักทฤษฎีว่า อ่า ถ้าเรายอมรับอำนาจศาลของประเทศอื่นเนี่ยก็เท่ากับเราไม่มีอธิปไตยทางอำนาจตุลาการ อันนี้คือ ซึ่ง ศาล มันไม่ ที่ชัด ได้ ไปแล้วจบแล้ว นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามผมเรียนยืนยันนะครับ ผมเข้าใจประเด็นนะครับว่านักการเมืองควรจะต้องโปร่งใสนะครับสร้างความเชื่อมั่น จริยธรรมเหรอ ผม ฮะ ก็บอกว่าก็รวมถึงจริยธรรมด้วย เพราะว่าที่กลัวกันคือว่าเอาถ้าไปตั้งปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวจะมีคนไปร้อง ว่าต้องซื่อสัตย์ จะเด้ง ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจัก ผ ษ์ มจะบอกชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าภูมิใจไทยปอดแหกก็แย่แล้ว โอเค วันนี้เนี่ยภูมิใจไทยคือคนกำหนดเกม โอเค นะครับไม่มีหรอกครับไปปอดแหก โอเค ถ้าปอดแหกจะไปไล่ยึดกระทรวงนู้นกระทรวงนี้คืนเหรอ ประเด็นนี้ ครับ ประมาณนี้ ไม่มีปอดแหกครับ ผมไปอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะ ค ฮะ รับ เมื่อวานนี้คุณมลิกาดรมลิกานะครับ ก็ ครั มา บ ออกรายการของผมตั้งข้อสังเกตว่ามีการใช้อัลกอริทึมแล้วก็พวก generative AI ต่างๆ ในการทำ I.O. ขั้นสูงเนี่ยเพื่อที่จะรีพอร์ตและปิดกั้นการมองเห็นของฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะใน TikTok ของเธอที่ถูกแบนนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของสิ่งที่ดรมลิกาได้พูดไว้ในรายการเมื่อวานนี้ครับเชิญฟังครับ พอแก้วตาพูดนะคะ ฮะ ดิฉันสะอึกเลยค่ะ ยังไง เพราะว่าดิฉันเป็นคนหนึ่งที่โดนรถทัวร์ของพรรคเขาอะมาก่อนการเลือกตั้ง2 รอบ ครับ รอบที่แล้ว ฮะ แล้วดิฉันเนี่ยก็ไปคว่ำรถทัวร์เขา อืม ก็คือทัวร์มาลงดิฉันปึ้งตอนฉันที่มีสว ครับ ค่ะดิฉันก็สู้อยู่คนเดียวตอนนั้นที่เราเปิดทิกตอกมาแล้วก็ฟาดคว่ำรถทัวร์เรียกว่าคว่ำรถทัวร์ อ่าฮะ เพราะเราเห็นหมดว่ามันเป็นโรบอท อ่าฮะ แล้วก็เป็นลักษณะข้อความก๊อปปี้แล้ววางแล้วเป็นลักษณะอันนี้ข้อที่หนึ่ง ครับ อันที่ 2 ก็คือว่าก่อนการลงคะแนนเนี่ยดิฉันโดนปิด TikTok อ่ะ3 อัน มีคน สามอันก็คือ รีพอร์ตอย่างนี้เหรอ ใช่มีคนรีพอร์ตก็คือรีพอร์ตโดนปิดตะกร้าอันหนึ่งดิฉันก็เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ก็เข้าไม่ได้ละพอวันที่ 6 โดนปิด 1 ช่อง วันที่ 7 โดนปิดอีก 1 ช่อง วันที่ 8 โดนปิดก่อนการปิดหีบอ่ะโดนปิดอีก 1 ช่อง สรุปเลยก็คือว่าดิฉันมั่นใจว่าดิฉันน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้เผชิญชะตากรรมนี้ เอาอย่างนี้คำถามเลยนะจากสิ่งที่ดรมลิกาพูดก็คือความหมายคือว่ามีการทำ I.O. กัน อาจารย์มองไงครับประเด็น ครับ ของ ผม พรรคการเมืองต่างๆ สร้าง I.O. ขึ้นมามีไหม คือต้องบอกว่าในการประชาสัมพันธ์ในการหาเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ในการดำเนินการพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ทุกพรรคเนี่ยนะฮะผมเรียนเลยนะว่าถ้าใช้เงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองอะไม่ว่าพรรคไหนนะครับยังไงก็ต้องแสดงรายละเอียดต่อกกต ครับ นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยผมบอกเลยถ้าใครอยากรู้นะครับว่านี่เป็น I.O. พรรคส้มพรรคแดงพรรคอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไปขอดูรายละเอียดที่กกตเขาไม่ปิดหรอก เพราะนี่มันโครงการของกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง มันต้องเผยแพร่เปิดเผย ครับ ไปดูในเว็บไซต์ก็ได้เพราะทุกปีนะฮะเขาจะบอกเลยว่าสมมุตินะพรรคเพื่อไทยได้รับการจัดสรรเงินกองทุนนี้สมมุตินะ1 ล้านบาท มีโครงการอะไรบ้าง1 2 3 4 5ขอโทษนะครับ ฮะ เคยไปเปิดดูกันนั่นหรือเปล่า อันนี้ประเด็นที่1นะ อ่าฮะอ่าฮะ ประเด็นที่2เนี่ยนะครับผมต้องเรียนกับว่าทุกพักแต่พักนาโนเนี่ยนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปฝันเลย เพราะอันนี้ต้องพักใหญ่เขาถึงจะทำได้ ทุกพักขนาดใหญ่เนี่ยนะครับที่เขามีสสเป็น10เนี่ยนะครับ
เขามีหลังบ้านกันทั้งนั้น เหตุที่มีหลังบ้านเพราะว่ามันต้องทำเรื่องฐานข้อมูลทะเบียนสมาชิกพรรคโน่นนี่นั่น เพราะนั้นไอ้ออฟฟิศลักษณะเจ้าหน้าที่ของพรรคเนี่ยนะครับพรรคขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะครับเขามีกันทุกพรรคนะครับเพราะมันเป็นข้อกำหนดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองคราวนี้คำถามก็คือว่าเอาละอาจารย์ตอบมาเลยว่ามันมีทำ I.O. ไหมนะครับผมก็บอกตรงๆนะว่าการทำ I.O. ของพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีถ้าเราบอกว่าเฮ้ยพรรคทำเราก็ต้องจำแนกให้ออกก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ยพรรคในฐานะทางกฎหมายทำหรือว่าด้อมเป็นคนทำหรือว่าติ่งเป็นคนทำหรือว่านายแบกเป็นคนทำมันมีหลายแบบนะครับคราวนี้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าบริษัทนี้เนี่ยนะครับสเปกเตอร์ซีใช่ไหมที่ตั้งเนี่ยไปอยู่บนตึกของพรรคสีส้มนะครับแล้วก็ได้รับคำอธิบายว่านะครับนี่เป็นสำนักงานของพรรคด้วยเป็นฝ่ายไอทีเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าพรรคสีส้มเองเนี่ยก็ต้องตอบคำถามให้เคลียร์ว่านะครับคือหนึ่งเนี่ยถ้าคุณบอกว่าไออะไรนะไอเพจประชาสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณเอาเงินจากเงินบริจาคหรือว่าเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองก็เอารายละเอียดมาเปิดแค่นั้นเองก็บอกมาสิครับว่าคุณจ้างสเปกเตอร์ซีสมมุตินะปีนี้จ้างกี่งานเอารายละเอียดมาบอกเลยทำอะไรบ้างจะได้คลายข้อกล่าวหาอย่างนี้ก็จะทำให้มันชัดเจน2เนี่ยนะครับอย่าให้สื่อเขาต้องไปแคะว่าสเปกเตอร์ซีเนี่ยใครถือหุ้นบ้างอะไรบ้างก็พรรคคุณโปร่งใสคุณก็ไปคุณจะทำหน้าที่นี้จะเป็นอะไรนะครับคือของพวกนี้มันเป็นธรรมาภิบาลของบริษัทขั้นพื้นฐานเองนะคือขี้กากมากสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคสีส้มเนี่ยไปทำเรื่องนี้ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตทั้งที่เรื่องนี้นะครับทำให้มันเปิดเผยนะครับอย่าเอาแค่แบบเฮ้ยไปทัวร์สำนักงานชั้น4นะครับเพราะอย่างวันนี้เนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมหลายท่านก็ออกมานั่นนี่ซ่อมแอร์จริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะตอบข้อสงสัยเนี่ยก็เอากิจกรรมมาเลยใช่ไหมครับว่าทำอะไรยังไงบ้างรายละเอียดต่างๆ1เนี่ยนะครับ2เนี่ยนะครับผู้ถือหุ้นสเปกเตอร์ซีเนี่ยมีใครบ้างแล้วเกี่ยวข้องยังไงกับพรรคคุณตอบกันตรงๆเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากรณีนี้มันจะลากไปถึงยุบพรรคนะเนี่ยอันนี้ประเด็นต่อเลย2ประเด็นนะครับอันนี้ผมพูดเลยนะพูดเลยเดี๋ยวผมจะได้ถามก็คือว่านะครับสิ่งที่พรรคการเมืองนั้นทำเนี่ยนะครับกรรมการบริหารพรรคเขารู้เห็นหรือไม่คือผมพูดอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะผมเนี่ยเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาแล้วด้วยเหตุที่สมัยก่อนนะครับมีผู้สมัครพรรคมัชฌิมาธิปไตยนะครับไปโดนใบแดงในการเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญท่านก็เลยบอกว่าอ้าวก็ในเมื่อกรรมการบริหารพรรคเลือกผู้สมัครคนนี้สมัครในนามพรรคเป็นหน้าที่กรรมการบริหารพรรคต้องกำชับว่าอย่าทำผิดกฎหมายเพราะนั้นในเมื่อผู้สมัครคนนี้ไปทำก็แปลว่าผมขาดตกบกพร่องนะฮะก็ตัดสิทธิ์ผมข้อกฎหมายตรงนี้นะครับพรรคก็ต้องตอบให้ขาดว่าเอาแหละมีผู้ถือหุ้นคนนี้จะรู้จักใครเป็นด้อมเป็นเดิมอะไรก็ท่านก็ว่าไปเถอะและความสัมพันธ์ของไอ้ด้อมคนนี้มันมีสถานภาพในพรรคไหมเช่นเขาเป็นกรรมการบริหารไหมอะไรไหมหรือ2นะครับผู้ถือหุ้นบริษัทนี้เนี่ยมีคนเป็นกรรมการบริหารพรรคไหมนะครับพูดตรงๆนะยกตัวอย่างนี่มีชื่อคุณเท้งไปถือหุ้นไหมมีชื่อคุณสรายุทธไปถือหุ้นไหมมีชื่อใครต่อใครไปถือหุ้นไหมก็จับหลักแค่นี้มันก็จบแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากผมบอกว่าเรื่องเนี้ยผมบอกว่าพรรคสีส้มเนี่ยทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าว่าเอาข้อมูลมาเปิดโอเคอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณกังฟูนะฮะคุณมลิกามองว่ากรณีบริษัทสเปกเตอร์ซีที่ตั้งอยู่ในพรรคตึกส้มนี้นะครับอาจจะนำไปสู่การร้องเรียนเรื่องของพรรคทำธุรกิจสื่อหรือครอบงำกิจการจนอาจจะถึงขั้นยุบพรรคได้นะฮะซึ่งอาจารย์เจต ธนวณิกนะฮะให้สัมภาษณ์กับสื่อเช่นเดียวกันและมองว่ากรณีสเปกเตอร์ซีหากมีการเชื่อมโยงได้ว่าพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัทเอกชนในลักษณะที่ผิดกฎหมายอาจนำไปสู่การยุบพรรคได้ตามมาตรา 20 ของพรบพรรคการเมืองนะครับคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญโดยระบุว่าพรรคการเมืองต้องไม่ดำเนินกิจการอันมีลักษณะเป็นการแสวงหากำไรมาแบ่งปันกันซึ่งมีโทษถึงขั้นยุบพรรคตามมาตรา 92 ได้นะครับและวันนี้เองคุณผู้ชมครับคุณศรีสุวรรณจันยาเดินทางไปยื่นคำร้องต่อกกต.เพื่อขอให้พิจารณายุบพรรคประชาชนเอาภาพขึ้นมาเลยนะฮะโดยงานนี้มีมูลเหตุมาจากประเด็นร้อนที่สส.แก้วตาที่เคยมานั่งรายการนี้นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาออกมาเปิดเผยผ่านรายการถกไม่เถียงนี่นะครับเรื่องของการทำ I.O. ภายในพรรคประชาชนครับ
โดยคุณศรีสุวรรณตั้งข้อสังเกตว่าสมาชิกและผู้บริหารพรรคอาจจะนะมีความเชื่อมโยงกับบริษัทสื่อก็คือ Spectre C นั่นแหละแห่งหนึ่งที่ก็คือเนี่ยแหละที่ตั้งที่เดียวกันกับที่ทำการพรรคนะฮะซึ่งบริษัทนี้ถูกสงสัยว่ารับงานปั่นกระแสโหวตในสื่อต่างๆจนคะแนนท่วมท้นผิดปกติหรือไม่พร้อมยังอ้างถึงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ห้ามผู้สมัครหรือผู้ดำรงตำแหน่งนะทางการเมืองนี่นะฮะใช่ไหมครับที่เข้ามาถือหุ้นสื่อนี่แหละครับคุณผู้ชมในกิจการสื่อซึ่งอาจจะนำไปสู่การใช้มาตรา 92 ยุบพรรคได้ฮะก็เป็นไปตามที่ผมอธิบายนะครับก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากนี่ครับแล้วยังมีตั้งคำถามด้วยนะคุณศรีสุวรรณตั้งคำถามว่าคุณช่อ พนิกาที่ออกมาชี้แจงแทนพรรคว่าบริษัทดังกล่าวแยกส่วนการทำงานชัดเจนนะครับทางผู้ร้องเขาสงสัยครับว่าคุณช่อออกมาในสถานะอะไรเพราะเลือกตั้งกระจบไปแล้วจะมาอ้างว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณศรีสุวรรณไปร้องปุ๊บกกตเกิดกกตรับลูกปุ๊บมาพิจารณาแล้วเฮ้ยสงสัยว่ายื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคือผมเคยพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งนะผมเนี่ยด้วยความปรารถนาดีต่อพรรคส้มเพราะว่าผมน่าชื่นชมแล้วก็ผมก็ชื่นชมสสพรรคนี้ผู้บริหารพรรคนี้หลายคนก็มาชื่นชมในรายการนี้ก็หลายครั้งผมเคยพูดแล้วบอกว่าเส้นแบ่งระหว่างคณะโปลิตบูโรนะครับกับตำแหน่งที่มันเป็นทางการเนี่ยนะครับระวังให้ดีนะครับคือผมเรียนตรงๆนะครับว่าประเด็นที่ถูกท้วงติงเรื่องกรณีที่บุคคลซึ่งไม่ได้มีสารภาพในพรรคนะครับโดยเฉพาะไม่ได้เป็นกรรมการบริหารนะครับหรือมีตำแหน่งอะไรที่มีสิทธิ์ที่จะมาตอบในงานกิจการพรรคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมาตอบเอาผมพูดตรงๆนะคือความสัมพันธ์ส่วนตัวคุณจะเป็นยังไงในอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้นะครับพรรคในฐานะองค์กรเนี่ยกำลังถูกตั้งคำถามว่ามีพฤติกรรมทำ I.O. หรือมีอะไรครอบงำสื่อเสออะไรที่จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับใครที่เป็นกรรมการบริหารพรรคผมนึกบอกว่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากคุณก็มาตั้งโต๊ะแถลงคุณเท้งก็มาแถลงจะเป็นไรไปโอเคนะครับชัดเจนงี้ผมตัดภาพมาเนื่องจากว่าคุณกังฟูก็เป็นพรรคการเมืองเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไม่เหมาะสมที่จะมานั่งวิเคราะห์เรื่องของสปซีหรืออะไรนะเราไม่แตะนะเราไม่แตะแต่จะถามหลักใหญ่ใจความเรื่องของการทำ I.O. ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าพรรคการเมืองต่างๆมันมีการทำ I.O. หรือว่าโดน I.O. อะไรบ้างมาคุณพอจะแบ่งปันประสบการณ์หรืออะไรบ้างไหมครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าเรื่อง I.O. นะครับที่เห็นอยู่ก็ให้พี่น้องที่เขาใช้สื่อออนไลน์ลองคิดเอาเองว่ามันมีหรือไม่นะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมแค่คิดก็ทำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเราก็เป็นพรรคเล็กๆเราก็เงินพรบพรรคการเมืองของเราเนี่ยต่อปีได้แค่800,000 กว่าบาทคือเราเป็นพรรคที่ไม่ได้ใหญ่มากพรบพรรคการเมืองที่เป็นเงินอุดหนุนที่ทางอาจารย์จ๊ะพูดก่อนหน้านี้ครับแบ่งมาจากไหนครับแบ่งมาจากสมาชิกพรรคการเมืองถ้าคุณมีสมาชิกพรรคการเมืองเยอะคุณจะได้เงินอุดหนุนจากทางกกตเนี่ยเยอะแต่ว่าทางนั้นทางนี้มันเป็นเหมือนบริษัทเลยครับพี่ทินต้องมีรายรับรายจ่ายรายใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ด้วยอย่างของผมเองใช้ไปกับการประชุมวิสามัญแล้วก็ประชุมสามัญประจำปี4 ภาคคือเอาเงินกกตมาใช้เขาก็จะบอกว่าอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้ครับแค่ตอบกับสังคมได้ว่าคุณใช้ตามนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปมีการยุ่งเกี่ยวกับสื่อตามกฎหมายผมว่าก็ตอบกับสังคมได้นะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมมองว่าการที่ใช้ I.O. นะครับอยู่กับทางสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของสิทธิของแต่ละพรรคการเมืองและก็เทคนิคการหาเสียงของแต่ละคนสำหรับตัวผมมองว่าสิ่งที่จะยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการเมืองที่ดีนะครับการสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่ดูแล้วมีคุณภาพเนี่ยผมมองว่าต้องกลับไปที่พื้นที่คุณจริงใจกับประชาชนคุณซื่อสัตย์กับหัวใจของพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกของคุณมาของผมเนี่ยมีตัวตนอยู่แล้วว่าใครเลือกผมมาผมก็กลับไปดูแลเขานอกเหนือจากการทำโซเชียลแล้วโอเคโซเชียลเราต้องทำแต่ว่าการบางครั้งเราทำโซเชียลมากเกินไปมันเหมือนแบบเราก็หลอกตัวเองนะครับพี่เอาอย่างนี้คุณกังฟูครับถามแบบตรงๆเลยในฐานะหัวหน้าพรรคมีการจ้างบริษัทมาทำโซเชียลมอนิเตอร์ข่าวและทำพวกโซเชียลมีเดียหรือไม่อันนี้อย่าเพิ่งตอบนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะมาถามแบบลงรายละเอียดลึกกว่านี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งประเด็นที่ผมจะถามคุณกังฟูแบบตรงไปตรงมาส่วนประเด็นหนึ่งฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวถามอาจารย์จ๊ะด้วยเรื่องของบาร์โค้ดที่มันอยู่ในใบเลือกตั้งตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การเลือกตั้งโมฆะหรือไม่มุมมองอาจารย์จ๊ะมองอย่างไรวิเคราะห์กันพักสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับไปติดตามครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric
ลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับคุณกังฟูนะฮะหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังนะฮะรวมถึงอาจารย์ธนพรนะฮะถามกันต่อแบบผมตรงไป ครับ ตรงมานะทางพรรคเองมีการจ้างบริษัทภายนอก หรือว่าเอาซอร์สพวกที่มาดูแลโซเชียลมีเดียหรือมอนิเตอร์ข่าวหรือเปล่าแล้วมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่พรรคการเมืองเขาทำกันน่ะแล้ว I.O. อะไรพวกนี้หรือว่าลักษณะของการแบบมอนิเตอร์ข่าวต่างๆในโลกออนไลน์ ครับสำหรับพรรคไทยรวมพลังก่อนนะครับเบื้องต้นพรรคไทยรวมพลังเนี่ยไม่ได้วางงบประมาณไว้ตรงนั้น ผมก็จะใช้สภาพกำลังแล้วก็การลงพื้นที่จริงนะครับที่เราทำไมว่าเราไม่ได้อยู่ในหน้าสื่อโพลเราก็แต่ละสำนักก็ไม่มีเลย เพราะว่าถ้าเป็นสื่อกระแสหลักที่เป็นระดับประเทศเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าอย่างอาจารย์จัดไม่มีเลยครับผมใช้เวลาส่วนใหญ่ 90% ลงพื้นที่อยู่ในหน้างานจริง ถ้าถามว่าให้ผมเลือกพี่ถ้าไม่ได้มีการเลือกตั้งแล้วยังสถานการณ์คุกกุ่นอยู่ผมเลือกในอยู่ในพื้นที่มากกว่าที่จะมาสื่อด้วยซ้ำเพราะว่าเรามองว่าหน้างานจริงเขายังขาดการสะท้อนการดูแล ส่วนเรื่องของสำหรับพรรคการเมืองอื่น ผมอาจจะไม่ก้าวล่วงนะครับแต่ว่าถามว่าผมโดนไหมผมก็โดนครับ โดนอะไรครับ ก็โดนมาคอมเมนต์ที่ไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยครับว่าแบบว่าแบบมีเหมือนกันครับ คอมเมนต์ที่ไม่มีตัวตนแสดงว่า ใช่ พอโด คน รับ คอมเมนต์ปุ๊บคุณไปดูด้วยเหรอว่าคน ผมดู เป็นใคร สุดท้ายผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมมองว่าโอเคแหละเขาเป็นหน้าที่เขาเป็นสิ่งที่เขาเป็นงานเขาต้องทำ ไม่ได้เป็นงานเขา ใช่ เลย ครับผมก็เลยก็ปล่อยไปเพราะสุดท้ายแล้วไม่ใช่คนในพื้นที่เราโอเคแล้วแต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่เรามาคอมเมนต์น่ะเราต้องคิดเยอะแล้วอุ้ยเราต้องไปปรับปรุงอะไรหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องถนนมีปัญหาเรื่องน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างแล้วมาบอกเราอย่างเงี้ยเราจะให้ความสำคัญมาก แต่ว่าบางครั้งมาแล้วเป็นรูปการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมก็จะต้องทำความยอมรับครับว่าเรามาทำตรงนี้มันก็ต้องมีฝั่งที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเราเห็นต่าง แสดงว่าคุณก็สงสัยในบัญชีต่างๆ ที่บางคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วบัญชีมันแปลกๆใช่ไหมฮะ ก็สงสัยครับแต่ว่าหลังๆไม่สงสัยแล้วครับ เพราะว่าก็รู้ว่าเป็นหน้าที่เป็นงานเขาที่เขาต้องทำ อ๋อเป็นงานด้วยเหรอ ใช่ อ๋อไม่ใช่คอมเมนต์จากประชาชน เอ้า ทั่วไปอย่างนี้เหรอเป็นงานเหรอ เอา อย่างนี้ งาน อาจารย์แป๊บนึงฮะคุณผู้ชมไปตอนออนไลน์ของเราตอนนี้เลยค ครั รับบ เทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับ ครับ ล่าสุดนะฮะมีรายงานคุณกังฟูบอกผมเมื่อสักครู่นี้ตอนเบรกนะฮะ ครับ บอกว่าเนิน 745 745 ใช่ครับ ความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชา ครับ เริ่มมีนะฮะเมื่อประมาณไม่ถึงชั่วโมงที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับ ครับ และแน่นอนอาจารย์จ๊ะ ครับ ผมยังค้างอยู่นะฮะเรื่องของบาร์โค้ดเนี่ย ครับ มันจะนำมาสู่การเลือกตั้งไม่เป็นลับหรือเปล่าไม่เป็นความลับหรือเปล่าเดี๋ยวเจอกันในออนไลน์สารทีวีนะครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ ครับ ขอบคุณกังฟูครับเจอกันในออนไลน์ทบไปเที่ยงสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้าน นึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidกลับมากันต่อในช่วงของออนไลน์ถกไม่เถียงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับยังอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรวมถึงท่านหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังนะครับคุณวศวัฒน์พวงพรศรีหรือว่าคุณกังฟูนะฮะคุณผู้ชมครับที่มีทั้งหมด 6 ที่นั่งนะครับ6ที่นั่ง 5 มาจากเขตสสเขตอีก1ก็คือสสบัญชีรายชื่อคุณกังฟูนะครับคุณผู้ชมครับเราพูดคุยกันอยู่นะครับประเด็นนี้เอาแหละหลากหลายประเด็นเนาะ ครับ การ ผม จัดตั้งรัฐบาลรวมถึงพวก ครับ I.O. ต่างๆด้วย ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะอยากจะให้คุณโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับเราตั้งคำถามแบบง่ายมาก คุณคิดว่าพรรคประชาชนมี I.O. หรือไม่ ครับ ทำไมเราถึงตั้งแบบนี้ ครับ นะเพราะมันเป็นประเด็นนี้แหละที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วก็เลยอยากฟังความคิดเห็นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ คุณคิดว่าพรรคประชาชนมี I.O. หรือไม่นะครับเราไม่ได้ตัดสินว่าเขามีหรือไม่มีนะฮะเพียงแต่ว่าคุณคิดว่าอย่างไรมีไม่มีไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้โหวตกันประมาณสัก 5,000 กว่าโหวตเกือบ 6,000 โหวตนะฮะก็อยากจะให้สักถึงหมื่นนะจะได้ดูนะว่า ครับ คุณผู้ชมส่วนใหญ่คิดเห็นอย่างไร ครับ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ ถาม ครับ ไปว่าตกลงทางด้านของคุณกังฟูนะบอกว่าโอเค มีแหละเขาก็เคยโดน ครับ แต่ก็ไม่ได้ชี้ว่าเป็น I.O. หรือไม่ I.O. นะครับ แต่ว่าพอเขาด่าเราก็ไปตรวจสอบ account ครับ ซึ่งเป็น account ที่ไม่มีตัวตน ใช่ครับ ซึ่งดูประหลาด ครับ แล้วไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย ครับ ตอนนี้ชินแล้ว ก็ชินครับเราต้องทำใจครับ แล้วคุณบอกว่ามันเป็นงานของเขา เป็นงานของเขา อันนี้มันก็เลยทำให้ผม ครับ ฉุกคิดอีกอาจารย์ ฮะ คำว่าเป็นงานของเขาเนี่ย ฮะ
มันแปลว่าอะไรมันตีความได้หลายอย่างนะความหมายคือไอ้ที่คอมเมนต์เข้ามาด่าคุณเหมือนรับงานมาเพื่อมาด่าคุณหรือว่า ครับ เขาอยู่บ้านแล้วก็ทนไม่ไหวกับคุณกังฟูทำไมทำอย่างนี้ทำไมแล้วเขาเป็นประชาชนทั่วไปที่เข้ามาด่าคุณหรือเปล่าคุณ คือ แยกแยะให้ชัดเจนให้ ครับ หน่อยได้ไหม คือใครที่ไม่ใช่คิดแบบเดียวกันกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นต่างเลยเขาก็จะถล่มเราเลยอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะบอกว่ารับงานไหมหรือว่ามันเป็นผมมองว่าหนึ่งมันเป็นหน้าที่ที่เขารับ job description มามันก็ต้องทำเนาะ รับจ็อบ ครับ ถึงขนาดรับจ็อบดิสคริปชั่นอาจารย์ ครับ จ้างนั่นหมายความว่าอะไรแสดงว่าเป็น I.O. เหรอ หรือจ้างมาถล่มตัวคุณ ถ้าสม เห ม รอ ติว่าไม่ได้เปิดเผยตัวตนเราไม่ได้เปิดหน้าอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่ามาแล้วมันจะเป็นนกาทีฟอยู่แล้ว คงจะไม่มาชมผมหรอกเนาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาด่าครับ อย่าว่าแต่ใครเลยครับ เอาเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นพรรคการเมืองที่เป็นคนแข่งด้วยกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนแล้วก็มาคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นคนในพื้นที่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนพื้นที่ไหนมันเป็นแบบไหน นอกจากคุณข้ามพื้นที่มาแล้วมาด่าในสิ่งที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเราก็จะรู้อยู่แล้ว ซึ่งการที่จะมี I.O. แต่ละพรรคการเมืองผมอาจจะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ที่บอกว่าถูกหรือผิดนะครับเพราะทุกพรรคการเมืองก็จะต้องทำให้ตัวเองประชาสัมพันธ์มีวิธีการประชาสัมพันธ์ของตัวเอง ของผมนี่อาจจะใช้งานมาประชาสัมพันธ์มากกว่าในการที่จะเอากระแสในโซเชียลครับ โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของประเด็นของเนิน 745 ครับ ที่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดของฝั่งกัมพูชานะ ฝั่ ฮะ งกั คุ ม ณ พู ผู้ช ชาม ครับ อันนี้ ครับ อันนี้ต้องติดตามนะฮะ ครับ เดี๋ยวให้คุณกังฟูได้อธิบายและเล่าว่าเพราะคุณกังฟูเขาติดตามข่าวสารตลอดเวลานะฮะอาจารย์จ๊ะ ครับผม กลับมาที่เรื่องของบาร์โค้ดกันนิดนึงอาจาร ครับ ย์จ๊ะ อ้าว มองว่า ไม่เอาเรื่อง I.O. เหรอ จะเดี๋ยว เปล่า หาว่าเราเป็นหมกมุ่นอยู่กับ ไม่ I.O. ไม่ผมแค่ เสริม ยืนยัน เสริม ไม่ฮะไม่เสริมละอันนี้เรื่องยืนยัน อืม ผมยืนยันว่านะครับ ทุกด้อมทุก FC อ่ะ ทุกกองเชียร์ของทุกพัก โดยเฉพาะพักที่มีสอสอเยอะๆ แล้วแข่งกันเนี่ยนะฮะมี I.O. หมดแหละ เพียงแต่ว่านะครับไอ้กลุ่มที่ทำ I.O. เนี่ยนะครับมันจะสัมพันธ์กับพักโดยตรง หรือว่ามันจะสัมพันธ์กับพักรูปแบบไหนนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าไอ้ที่เราเห็นในโลกออนไลน์นะครับ เชียร์แดงสุดชีวิตแบกส้มขาดใจ รักน้ำเงินใจจะขาด อ่า มันก็คือปฏิบัติการ I.O. เราเรียกกันเป็น I.O. เอาก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมา เพราะว่าถ้าปรากฏหน้าแล้วสอบย้อนกลับได้ อันนี้มันก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะแล้วผมเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยเป็นคนไม่มีโซเชียล ครับ นะครับแต่ทุกคนก็จะมาบอกผมว่าเวลาผมออกรายการนะครับ ก็จะมีคนมาด่า นี่ไง นะครับ จะตะโกนเพื่อจะตะโกนเพื่อ ซึ่งคนด่าไม่ใช่ปัญหา อ๋อ นะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็ลองเช็คดูว่าคนด่านี่คือใครก็หาไม่เจอ ครับ ผมก็เลยขำๆผมว่าก็เป็น I.O. ก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปคิดอะไรเยอะคืออยู่ในสถานะอย่างกังฟูใช่ไหมนักการเมืองเนี่ยมันปฏิเสธเรื่องแบบนี้ไม่ได้ทำใจ ผมเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับคนด่าอาจจะมากกว่าคนชมนะครับแต่เราก็ถือว่านี่มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วผมก็เรียนย้ำนะครับว่าบางคนด่าผมสาดเสียเทเสียอะไรใช้บอทใช้เบิร์ดอะไรกันเนี่ย ครับ นะครับผมก็พอเข้าใจอยู่หรอก ฮะ นะครับแต่ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้อันนี้ส่วนตัวผมนะ ฮะ ผมมองว่ามันก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับเราเว้ยคือผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องขอโทษนะเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตผม แต่สำหรับพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคสีส้มเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมต้องทำเรื่องนี้เรื่องมันเล็กนิดเดียวนะครับ ชี้แจงให้เป็นอะไรให้เป็นวันเดียวมันก็จบแล้ว อาจารย์จ๊ะมองว่าถ้าชี้แจงชัดเจนมันก็ไม่ต้องมานั่ง มันจะมา แบ ให้ บว่า พูดเลย3 วัน ตั้งข้อสงสัย ผมพูดตรงๆนะ ที่ผมพูด3 วันไม่ใช่นะอาจารย์เพราะมันมีพัฒนาการของข่าว เอา แล้วมัน อย่างนี้ มีคนไปร้องมันมีหลายอย่าง ถ้เรื่องนี้นะผมเป็นหัวหน้าพรรคส้มนะ ผมออกมานั่งแถลงเลย15 นาทีจบ ผมไม่เห็นจะมีอะไรที่จะตอบไม่ได้ แล้วทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นที่ ก็ อาจารย์ ถูก พูด ไง นะ ก็ผมถึงไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องเล็กนิดเดียวทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่นะครับวันนี้เลยอะไรก็ไม่รู้แทนที่วันนี้พรรคส้มนะจะเอาเวลาไปไล่หวดกกต.เอาเวลาไปอะไรไปโน่นนี่นั่นเอาแค่วันนี้นะครับ9 วันแล้วเนี่ยคนไปลงคะแนนเลือกตั้งกี่คนเนี่ยกกต.ยังตอบไม่ได้เลยพรรคสีส้มควรจะเอาเวลาของประชาชนเอามาทำงานแบบนี้ไอ้นี่เนี่ยผมบอกว่าเรื่องมันเล็กนิดเดียวคุณเทงออกมาพูด5 นาทีก็จบแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจไง ก็ไม่แน่เขาอาจจะรอเอาข้อมูลแล้วก็แถลงทีเดียวก็ได้ ว่าเอกสงฆ์ก็รีบทำฮะเอกสงฆ์เอกสารมันก็โถก็ใช้เงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองไอ้
ขอโทษนะไอ้ต้นฉบับตอนขอเงินมันก็อยู่ในพักมันจะเปิดอะไรยากวะนะครับ2เนี่ยไอ้คนไหนจะตรวจสอบใช่ไหมคุณก็ไปดูที่กกตก็ได้นะครับเพราะกองทุนเนี่ยผมบอกก่อนนะสตงตรวจนะพรรคการเมืองไหนเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยไอ้นี่มันมีเหตุทางกฎหมายเพราะนั้นผมต้องบอกเอกสารทุกอย่างมันเปิดได้รวมถึงอะไรนะบริษัทสเปกเตอร์ซีอะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องให้ขอโทษนะนักสืบโซเชียลไปเที่ยวขุดว่าขอโทษนะใครเป็นญาติใครอะไรใครก็พูดมาตรงๆไม่เห็นจะมีอะไรเลยแล้วคุณรับงานจากพรรคสีส้มจริงไหมรับกี่งานอะไรแล้วเงินอะไรเอาเงินงบประมาณพรรคเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองคุณก็มาเปิดสิว่าถ้าจ้างคุณด้วยใช่ไหมด้วยเงินพัฒนาพรรคการเมืองโครงการอะไรแล้วเนื้องานมันคืออะไรมันใช่ไหมใช่ก็ใช่ไม่เห็นมีอะไรเลยและเขาบอกว่ารับงานจากที่อื่นด้วยก็พูดกันไปนอกด้วยก็ไม่เห็นมีปัญหานี่บริษัทก็เปิดได้นี่ครับคือบริษัทเนี่ยผมคิดว่านะเขาทำธุรกิจสุจริตอยู่แล้วมันมีเหตุอะไรจะเปิดไม่ได้ก็ปิดชื่อลูกค้าก็ได้นะครับรักษาความลับลูกค้าเข้าใจแต่มันบอกได้นี่ครับว่ารับงานอะไรยังไงผมไม่เห็นจะมีปัญหาเลยยิ่งความสัมพันธ์กับอะไรนะกับกรรมการบริหารพรรคเนี่ยถ้ามั่นใจว่าไม่เกี่ยวนะครับก็โชว์ผู้ถือหุ้นคุณจะทำเป็นผังเหมือนเส้นเงินคุณก็ทำไปเถอะผมก็ไม่เข้าใจแล้วไอ้ประเด็นนี้ออกมามันเพื่อที่จะไปเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องของกกตหรือเปล่าคือผมบอกว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลาของพรรคการเมืองที่มีสสตั้ง100 กว่าคนเนี่ยอย่างสีส้มรอบนี้ได้ทั้งเท่าไหร่นะ18 คนครับเทียบกับกังฟูนะมี6 คนใหญ่กว่ากี่เท่านะครับเกินกว่ากังฟูใหญ่กว่ากังฟูเนี่ย20 เท่าแก้ปัญหาเรื่องกระจอกแค่นี้ยังแก้ไม่เป็นเลยคือผมมองว่าเป็นเรื่องเสียเวลานะก็ใช่ไงเสียเวลาที่พรรค118 คนเอาเวลามาแกะเรื่องนี้ถ้าอาจารย์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันแก้ง่ายมากนี่ไงผมก็ตั้งข้อสงสัยอาจารย์บอกว่าถ้ามันเรื่องแก้ง่ายทำไมไม่แก้ล่ะผมก็ต้องบอกพรรคส้มไงบอกว่าในฐานะที่ผมเนี่ยก็บริจาคให้ตอนตั้งพรรคนะเว้ย 3,000 บาทนะครับผมก็ต้องบอกว่าผมก็ด้วยความที่ชื่นชมแล้วก็สนับสนุนนักกิจกรรมคนรุ่นใหม่ก็แค่บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันโถเรื่องไม่อยากพูดแบบโอเคเอาเป็นเรื่องขี้หมาเรื่องเล็กทำไมให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ออกมาพูด5 นาทีก็จบแต่ผมเน้นย้ำนะครับว่า5 นาทีเป็น5 นาทีแล้วผมเน้นย้ำนะคนไหนที่ไม่มีตำแหน่งในพรรคนะครับขอความกรุณาอย่าพูดเพราะมันจะยิ่งทำให้เรื่องนี้นะครับมันกลายเป็นว่าแล้วคุณขอโทษนะคุณมีตำแหน่งแห่งที่อะไรในนั้นนะครับเพราะนั้นเอาคนที่รับผิดชอบจริงๆใครฮะก็หัวหน้าเลขาเขามีกรรมการบริหารพรรคหมายถึงใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ใครก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับคือใครที่ไม่เกี่ยวข้องผมก็ต้องเคลมก่อนนะว่าคุณไม่ได้มีสารภาพในนั้นแล้วคุณจะไปตอบข้อสงสัยได้หมดได้ยังไงอันนี้ผมแฟร์นะคือผมเนี่ยผ่านการเป็นจดทะเบียนพรรคการเมืองมาก่อนทำไมไอ้พรบพรรคการเมืองผมจะไม่เข้าใจผมรู้ความเป็นจริงทางการเมืองใครเป็นโปลิตบูโรใครอะไรใครไม่งั้นผมจะไปพูดเรื่องนายใหญ่ได้ยังไงแต่นี่ผมก็กำลังจะบอกว่าพรรคสีส้มตั้งสติให้ดีแล้วก็เอาผู้บริหารพรรคมานั่งแถลง10 นาทีตอบคำถามให้เคลียร์ก็จบแล้วอาจารย์จ๊ะด้วยความเป็นธรรมนะไม่ได้เข้าข้างอะไรกันนะแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าสื่อไปเชิญคนที่อาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับพรรคมาตอบแทนถูกเพราะนั้นสื่อเองเนี่ยก็ไปถามคนที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องซึ่งผมก็โอเคนะเอาอย่างนี้ผมไม่ได้ว่าใครเป็นรายบุคคลผมแค่บอกว่าเฮ้ยเราจะหาพรรคเนี่ยนะครับก็รู้ดีอยู่แล้วเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยก็แถลงเป็นทางการซะก็จบเรื่องนี้คุณศรีสุวรรณจันยาก็ไปร้องกับกกตแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่ายังไงนะครับคราวนี้มาพูดถึงกกตนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมไปดูนิดนึงนะฮะการเลือกตั้งใหม่ที่มีการประกาศออกมาใช่ไหมครับคุณโบฮะการเลือกตั้งใหม่เมื่อวันพฤหัสบดีที่12 กุมภาพันธ์นะสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะทางด้านติดขออภัยรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะบอกว่ากกตจะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ใน3พื้นที่ในวันที่22 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ3พื้นที่มีที่ไหนบ้างครับกรุงเทพมหานครครับหน่วยเลือกตั้งที่9เขตเลือกตั้งที่15ก็คือเขตคณะยาวเนื่องจากคืนนั้นนะครับมีเหตุฝนตกและพายุทำให้บัตรเลือกตั้งและแบบขีดคะแนนเนี่ยเกิดความชำรุดเสียหายทำให้การนับคะแนนเนี่ยนับไม่ได้1 หน่วยนี่คือ1 หน่วยที่2ครับไม่ใช่ทั้งเขตจังหวัดน่านครับหน่วยเลือกตั้งที่3เขตเลือกตั้งที่1อำเภอเมืองน่านบริเวณตำบลชัยสถานสืบเนื่องจากกปน
มีการฉีกบัตรเลือกตั้งคร่อมกับหมายเลขผู้สมัคร ครับ ทำให้ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าบัตรเลือกตั้งเป็นบัตรดีหรือบัตรเสียอย่างไร ครับ ทำให้กระบวนการนับคะแนนไม่สามารถดำเนินการได้ จึงได้ประกาศงดการนับคะแนนในวันนั้น ครับ แล้วจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ในจังหวัดน่าน ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมครับหน่วยเลือกตั้งที่ 4 ครับ เขตเลือกตั้งที่ 6 อำเภอชัยวานเนื่องจากกปนมีการฉีกบัตรคร่อม ครับ หมายเลขพรรคการเมืองเช่นเดียวกันในบัตรเลือกตั้งนะครับแบบสสบัญชีรายชื่อบัตรสีชมพู ครับ และกปนไปตรวจพบในขั้นตอนการนับคะแนน จึงประกาศงดการ ครับ นับคะแนน ครับ ก็เลยมีการจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ คราวนี้เกิดคำถามครับ การเลือกตั้งใหม่ เพราะความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า น่าจะใช่เพราะว่าฉีกบัตรเนี่ยมันไปฉีกอย่างนั้นทำไมเราก็ไม่เข้าใจ ครับ มันมีรอยประของมันก็น่า ครั จะ บผม ฉีดออกมา ครับ อย่างเงี้ยอันนี้มันสะท้อนถึงปัญหาเฉพาะเจาะจงบุคคล หรือว่าระบบจัดการเลือกตั้งอาจารย์จ๊ะก่อน คือ 3 หน่วยเนี้ยนะครับเป็นการนับอย่างจำกัดนะครับก็คือเฉพาะหน่วยที่เกิดเหตุจริงๆนะครับเราก็ต้องยอมรับเลยฮะว่าเจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเนี่ยนะครับแม้ว่าจะผ่านการเทรนมาแล้วนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่คล่องแคล่วนะครับหลายๆท่านนะครับก็อาจจะต้องเปิดคู่มือตลอดเวลานะครับรวมถึงตรงหน้างานเนี่ยก็อาจจะมีเหตุอื่นนะครับซึ่ง ครับ เจ้าตัวก็อาจจะไม่คิดว่านะครับว่ามันจะเกิดขึ้น ครับ รวมถึงกรณีของเจ้าหน้าที่จงใจจะช่วยผู้หนึ่งผู้ใดนะครับที่เกิดขึ้น แต่กระบวนการที่จงใจช่วยผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะครับ อันนี้กกตก็ต้องไปสอบสวนกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกเลยว่านะครับมันก็เป็นการบริหารจัดการเลือกตั้งที่ด้อยประสิทธิภาพนะครับคือผมไม่อยากพูดว่าไร้เพราะถ้าไร้เนี่ยมันก็จะไปด้อยค่าหน่วยอื่นเขานะครับแต่เอาว่ามันด้อยประสิทธิภาพนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นในยุคนี้ผมเรียนตรงๆนะเพราะว่าเรื่องลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราพูดถึงเมื่อสัก20 ปี 30 ปีก่อนหรือ40 ปีก่อนเนี่ย ครับ มันเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเคยเกิดแบบนี้มาแต่นี่มันมาถึง 2569 แล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิด โอเค นะครับเพราะนั้นผมก็คิดว่ากรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะนอกจากจัดลงคะแนนใหม่ในหน่วยที่ท่านมีมติแล้วเนี่ย ครับ ก็ต้องแถลงผลการตรวจสอบกรรมการประจำหน่วยด้วยนะครับโดยเฉพาะกรณีจังหวัดน่านเนี่ยกรณีฉีกเนี่ยนะครับคือคุณกับผมเนี่ยเราเป็นโหวตเตอร์ใช่ไหมใครเรา2 คนเนี่ยฉีกบัตรเนี่ยติดคุกเลยนะนี่บัตรถูกฉีกโดยกรรมการเพราะนั้นมันก็ต้องมีผลแถลงจากกกตสิ ว่าตกลงคุณไป นะ สืบ ตก แล้ว ลง มันเป็ ยั น ง ยัง ไง ไง ก็ในเมื่อตอนชาวบ้านฉีกบัตรโอ้โหทำเป็นจับมือไปแจ้งความทำจะเป็นจะตาย ซึ่งมันก็เรื่องใหญ่แต่คำถามคือเฮ้ยกรรมการประจำหน่วยพอฉีกบัตรทำไมมันเงียบจังวะ เดี๋ยวผมว่ากกต ฮะ ก็ต้องมีผลออกมาแล้วครับ ใน ครับ การสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง ถูก เป็นยังไง ซึ่งอันนี้ต้อง การ เปิ ป ด ฏิบัติการ นะ ถูกครับ นะครับต้องเปิดครับ โอเคคุณกังฟู ครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ในพื้นที่ของคุณมีปัญหาอะไรยังไงไหม มีประเด็นเรื่องบัตรเขย่งครับพี่ทินในเขตเลือกตั้งที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานี ยังไง ซึ่งบัตรเลือกตั้งมันเกินกว่าผู้มาใช้สิทธิ์ คือเอาคะแนน ตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ที่เลือกตั้งทั้งหมดนะครับมารวมกันบวกกับผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน บวกกับบัตรเสียนะครับต้องได้เท่ากับตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ แต่ทีนี้มันเกินไปเกือบ 5,000 คะแนน ซึ่งทำให้เรา เกินจากตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์ ครับ สมมติ คือคะแนน สมมติ ครับ ผู้มาใช้สิทธิ์สมมติ ครับ 200 แต่ไอ้บัตรที่นับได้เนี่ย 250 ทั้งบัตรเสียบัตรดีบัตรอะไร ใช่ครับ แล้วแต่นะมันเป็น เกิน 250 อย่างนี้ ใช่ครับ เอ้ยมันเกินมาได้ยังไงวะผู้ใช้สิทธิ์มันแค่ 200 ครับ ก็เป็นการตั้งคำถามที่ว่าเราก็ต้องก็โอเคแหละด้วยความที่เราเป็นผู้สมัครนะครับแล้วเราก็ต้องเคารพกกตทุกอย่างกกตให้ทำอะไรเราทำตามระเบียบกกตอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเขตไหนที่มันมีประเด็นเราก็ต้องตั้งคำถามได้ เพราะว่าคะแนนมันไม่ใช่ความลับคะแนนเปิดเผยได้นะครับของเขตเลือกตั้งที่ 6 ผมพูดในสัดส่วนของผมเนี่ยก็คือว่าไม่ได้ติดป้ายประกาศตั้งแต่ตอนแรกคือใช้เวลานาน แล้วพอเราไปที่กกตจังหวัดเพื่อที่จะขอให้เขาเปิดคะแนนก็ข้ามไปอีกวันหนึ่งเอาหนังสือไปยื่นก็ยังไม่มีมารออีกทีหนึ่งตอนเย็นอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะข้ามแล้วมันก็จะเกิดข้อคอรหาไม่ใช่กับเรา แต่เกิดกับโหวตเตอร์ก็คือพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกมาว่าเอ้าทำไมไม่ติดทางที่อำเภออื่นเขตอื่นเขารายงานผลไปหมดแล้วติดบอร์ดหมดแล้วแต่ว่าทำไมยังไม่รายงานทีนี้โอเคแหละอาจจะไม่รวมคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า หรือนอกราชอาณาจักรแต่พอเอามารวมถึงเสร็จปุ๊บมันก็ยังเป็นข้อกังขาอยู่ว่ามันยังตัวเลขมันยังไม่สมบูรณ์ไอ้เขตเลือกตั้งนั้นนะครับเราแพ้แต่เรายอมรับนะครับเราแพ้แต่ขอแพ้แบบโปร่งใสที่ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ถ้าเขามาชี้แจงแล้วเป็นเหตุผลที่ฟังได้อะไรเงี้ยครับเราก็จะยอมรับในผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องให้กำลังใจกกตต่อไปว่า
หลังจากนี้มันต้องมีระบบที่โอเคกว่านี้ มีระบบที่เราใช้เม็ดเงินงบประมาณในกกตที่จัดการเลือกตั้ง 8,000 กว่าล้านเนี่ยจะต้องทำให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆอย่าให้มันเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องให้กำลังใจกกตด้วยในการที่จะตอบคำถามกับสังคม ตอบคำถามกับพี่น้องประชาชนทุกคนโดยที่เคลียร์ไม่งั้นก็จะเป็นคำถามต่อไปในการเลือกตั้งว่าอุ้ยมันสรุปแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ เพราะว่ามันจะเกิดความไม่เชื่อมั่น นี่คือเขต เขต 6 อุบลครับแล้วก็ อันนี้คือยอมรับว่าแพ้ คือเราแพ้ 1,000 คะแนนเรายอมรับ แต่ว่าไอ้ก้อนคะแนนที่มันไม่ตรงเนี่ย มันคือยังส เรา งสัยอยู่ เรารอให้กกตมาชี้แจง แล้วเราจะยอมรับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรที่มันเขย่งไป 5,000 กว่า แล้วเขตที่คุณชนะล่ะครับเขย่งไหม ไม่มีครับตรงหมดเลย ตรงหมดผม ไม่ใช่ รวมหมด แบบว่าพอแพ้แล้ว ไม่ใช่ ให้มีบัตรเขย่งแต่พอ ครับ เขตที่ตัวเองชนะมีเขย่งนะแต่เราไม่พูด ทำนิ่ง ไม่มี เราตรงไปตรงมา คือทุกเขตเนี่ยตั้งแต่ผมลงสมัครรับการเลือกตั้งมาเนี่ยครับไม่เคยเป็นแบบนี้แต่ว่าเขตเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราต้องให้กกตมาชี้แจงว่ามันเป็นเพราะอะไร ซึ่งเรายอมรับอยู่แล้วว่าเราแพ้แต่ว่าเราจะได้ตอบกับโหวตเตอร์กับพี่น้องประชาชนที่เขายังคอรหาว่าทำไมติดช้ามีอยู่แค่อำเภอเดียวทำไมถึงติดช้าทำไมคุณไม่ติดเร็วกว่านี้แล้วบอร์ดที่รวมคะแนนน่ะทำไมรวมออกมาแล้วคะแนนมันไม่ได้มันไม่เท่ากันซึ่งตามหลักน่ะมันไม่ควรจะมีเขตเลือกตั้งอื่นอย่างเขตเลือกตั้งที่10ของเราเนี่ยที่น้ำยืนเนี่ยที่เป็นบ้านผมเนี่ยก็รวมตัวเลขออกมามันตรง ซึ่งการที่จะเขียนบอร์ดคะแนนรายงานผลการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ตัวเลขออกมามันต้องไม่มีผิดเป๊ะเลยใช่ครับซึ่งโอเคแหละกกตมีตั้ง400เขตเลือกตั้งเราก็ต้องอาจจะคนไม่เหมือนกันระบบ human error อะไรเงี้ยพี่เราก็ต้องให้โอกาส human error ถึงขนาดบัตรเขย่งเป็น ก็ เป็นพันๆ ก็ต้องตั้งคำถาม มันก็สงสัย ต้องตั้งคำถามให้เขามาชี้แจงให้โอกาสกกตทำหน้าที่มาชี้แจงกับสังคมให้ได้ แล้วทุกเขตที่คุณส่งคนไปนี่มีคนของเราตอนที่เขานับคะแนนมีคนไปเฝ้าเลยไหมไป มี ติดตาม เรา ไป ค้าน ดู แล้วเราค้านตอนที่กำลังนับอยู่ว่าทำไมมันผิดปกติอะไรเงี้ยเรา คุณค้าน ไป ตั้งแต่ ล้ว เขานับเลยเหรอ ค้านแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวทำหนังสือมานะ เอ้า เขาบอกว่าค้านอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวทำหนังสือมา แล้วเขาก็ให้ไปรออะไรอย่างเงี้ยครับรอแล้วเราก็ไปทำหนังสือจากจังหวัดมายื่น ปรากฏว่าพอถึงเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อน คือรอตั้งแต่เช้าเย็นจนถึงค่ำมืดอ่ะจนกระทั่งชาวบ้านที่เขารู้สึกว่าเขาเลือกมาแล้วทำไมมันคะแนนมันผิดปกติในหน่วยเลือกตั้งนั้นเขาก็เลยรวมตัวกันไปที่ว่าการอำเภอแต่ว่าผมเคารพหมดนะก็ต้องขอบคุณทางนายอำเภอขอบคุณทางผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนแล้วก็เจ้าหน้าที่กกตทุกคนที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นน่ะพยายามจะมาอธิบายแล้ว แต่ว่าทั้งที่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องให้กกตจังหวัดแล้วก็กกตใหญ่ชี้แจงในเขตเลือกตั้งที่ 6 เป็นไปได้ไหมผมไม่ได้บอกว่าอยากเลือกตั้งใหม่แต่ว่าไอ้ที่มันมีปัญหาในหน่วยนั้นน่ะเลือกตั้งดูให้หน่อยว่ามันชี้แจงให้ดีกว่านี้ งั้นผมอีกนิดเดียวก่อนที่จะกลับไปที่อาจารย์จ๊ะนิดเดียวนะฮะบาร์โค้ด ครับ มุมมองของคุณกังฟูที่มันมีบาร์โค้ดเข้ามา ครับ มัน ครับ สำหรับคุณตอนที่เพิ่งปุ๊บรู้แล้วมีข้อสงสัยหรือมีในใจมีอะไรยังไงบ้างไหม ครับคือผมเคยมีโอกาสได้คุยกับทางกกตก่อนหน้านี้ว่าการที่มีบาร์โค้ดมันเป็นการที่คิดตั้งแต่อดีตท่านเลขากกตท่านประธานกกตเมื่อสมัยนานมาแล้วนะครับในการที่จะป้องกันการทุจริตให้มันโปร่งใสให้รู้สึกว่าเรามีขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการที่มี TOR ในการพิมพ์บัตรเลือกตั้งใช้ห้าง3ห้างก็จะเป็นห้างที่เคยทำพิมพ์พาสปอร์ตพิมพ์อะไรพวกนั้นถูกไหมครับก็เป็นห้างที่เชื่อถือได้มีแค่ไม่กี่เจ้าอันนี้เรายอมรับได้ในหลักการนี้แต่ว่าเรื่องของบาร์โค้ดเนี่ยก็ต้องให้หน้าที่ของกกตมาแถลงไขให้ชัดเจนว่ามีแล้วมีหรือไม่มีเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อผลการเลือกตั้งไหมถ้าตอบได้ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งหรือมีคนไปร้องแล้วนะวันนี้มันมีคนไปร้องแล้วคุณต้องไปตอบว่ามันสุจริตหรือยุติธรรมยังไงซึ่งผมมองว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนตัดสินว่าจะโมฆะหรือไม่โมฆะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่ามันรับหรือไม่รับการลงคะแนนจริง ๆ ถ้าตามกฎหมายก็คือมันต้องรับต้องตรงและรับถูกต้องไหมไอ้คำว่ารับความหมายคือห้ามคนรู้เลยไม่ว่าวิธีไหนก็หรือเปล่าตีความอย่างนี้ ก็กกตเขาบอกว่าตอนคุณกาก็ไม่มีคนรู้นะครับหรือคนรู้ว่าคุณกาหรือคุณถ่ายรูปมาโชว์ว่าคุณกาเบอร์อะไร ไม่ได้ ทำอย่างนั้นผิดกฎหมายนะ ไม่ได้ถ่าย ผมจะบอกว่านะครับบัตรเลือกตั้งนะครับกระทั่งพวกที่ถ่ายรูปมาเนี่ยนะครับแล้วที่ออกมาแชร์เนี่ยนะครับทำไมถึงโดนดำเนินคดี เพราะบัตรเลือกตั้งที่คุณกาในคูหาเนี่ยมันเป็นความลับครับเพราะนั้นคุณเอามาแชร์กันสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจตรงกันมันไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยบัตรเลือกตั้งทุกใบนะครับที่อยู่ในหีบ
ที่เราจะสงสัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นความลับนะครับผมพูดตรงไปตรงมา โอเค นะครับคราวนี้ประเด็นที่2เนี่ยนะฮะผมบอกกับคุณทินก่อนนะผมเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับการทำงานของกกตเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าเหตุผลอีกมุมหนึ่งนะครับคือคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยนะมีบาร์โค้ดมันทำให้ไม่รับนะครับขณะที่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยคำว่ารับมันไม่ได้แปลว่านะครับมันจะไม่ได้แปลว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องซึ่งเขาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยจะไม่ได้เข้าถึงเอกสารพวกนี้เขาก็เลยไปยกเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมายผมทำให้มันง่ายขึ้นนะครับผมไม่ได้บอกว่านี่เป็นเรื่องที่จะต้องว่ากันตามนี้นะแต่บอกว่าไอ้คนที่เขามองว่ากกตทำถูกก็มีครับเอกสารราชการเนี่ยฮะมันจะมีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติมันจะมีครับคุณเคยได้รับหนังสือครุฑใช่ไหมตีตารับมากรับที่สุดอะไรโน่นนี่นั่นถามว่าเอกสารพวกนี้ครับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าถึงมันได้นะมีเพราะว่าเขาต้องเก็บเป็นหลักฐานใช่ไหมครับต้องตีตารับออกเลขหนังสือคือมันมีคนที่ได้อ่านนะครับแต่เอาฟังก่อนดิแต่เจ้าหน้าที่ที่เข้าถึงเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทุกคนนึกออกไหมครับใน1กรมเนี่ยเขาอาจจะมีแค่คน2คนก็ได้นะครับไอ้อย่างนี้เนี่ยเอกสารฉบับนี้เนี่ยนะครับใครเอาไปเผยแพร่ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะมันเป็นเอกสารลับแต่อาจารย์จ๊ะอาจารย์จะเข้าไม่ถึงนะอาจารย์จ๊ะจะเอาเอกสารทางราชการมาเปรียบเทียบกับไอ้การเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งมันเปรียบเทียบกันได้เหรอมันไม่ Apple ถึง Apple อ่ะผมจะบอกว่าคนพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ผมนะกกตเป็นคนพูดกกตเขาบอกว่าไอ้คนเข้าถึง QR code เขาเนี่ยมันมีกี่คนคือผมจะบอกว่าเวลาเราฟังเนี่ยเราต้องฟังทั้งสองฝ่ายไม่ว่าเราจะชอบจะเกลียดกกตก็ต้องฟังเขาถูกต้องฟังเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับวันนี้มันก็ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วซึ่งเรียกไปแล้วว่าจะให้เข้าไปชี้แจงต้องชี้แจงแบบนี้แหละโอเคแต่อยากฟังมันจะ make sense ไม่ make sense ก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับคราวนี้ผมตอบแบบการเมืองเลยเพราะผมถนัดแบบการเมืองจัดมาอาจารย์จ้าการเมืองมาผมบอกเลยไอ้ที่คิดว่าจะโมฆะเนี่ยเพ้อเจ้ออันนี้เพ้อเจ้อไปไม่ถึงโธ่สอบหัวสว1,000 กว่าคนน่ะส่งฟ้องไป4 คนอัยการยังตีกลับสอบมาจะ2 ปีอยู่แล้วและถ้าคุณจะเล่นเกมถึงล้มโมฆะเนี่ยนะขอโทษนะครับหน่วยเลือกตั้งน่ะทั้งหมดน่ะ100,000 กว่าหน่วยกรรมการประจำหน่วยนะถ้าคุณเคลมว่าเนี่ยพวกเนี้ยเข้าถึงเอกสารแล้วมีสิทธิ์จะสแกนเอื้อประโยชน์ให้หัวคะแนน100,000 กว่าหน่วยนะครับคุณต้องสอบคนกี่คนวะคุณเอาแค่หน่วยละ10 คนก็ได้เอาคูณเข้าไป100,000 หน่วยล้านคนแล้วขอโทษครับคุณตายแล้วยังสอบไม่เสร็จเลยผมตายไปแล้วกี่ชาติเกิดใหม่ยังสอบไม่เสร็จเลยนี่ผมพูดตรงๆนะครับคือที่ผมพูดไม่ได้เข้าข้างนะเข้าใจแต่ผมว่าโดยกระบวนการเนี่ยเรื่องนี้ไอ้ใครที่บอกล้มแต่ผมเข้าใจคนที่สู้เรื่องนี้แล้วผมก็แฮปปี้ที่ทุกคนก็ต้องสู้แม้ว่าชาตินี้เราจะไม่ได้เห็นผลแต่รุ่นเหลนเราอาจจะได้เห็นผลนั่นไม่ได้แปลว่าทำให้พวกเราต้องหยุดสงสัยแต่เราก็ต้องเห็นว่ากระบวนการมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ในเชิงกระบวนการโอเค2เนี่ยผมก็ต้องพูดคุณตรงๆนะยุคนี้ใครใหญ่ให้มันรู้บ้างอันนะใครใหญ่ฮะก็ผมเคยพูดใช่ไหมทุกสีนะครับไปแพ้เกมในสวผมเนี่ยแหกปากอยู่คนเดียวบอกเฮ้ยเลือกสวนี่สำคัญนะโว้ยแล้วเป็นไงล่ะพอสีน้ำเงินนะครับเขาพาเลทกันเข้ามาได้ตัดเขาสนอะไรที่ไหนวันที่26นี้เขาจะเลือกกกตอีก2 คนคุณมีปัญญาไปทำอะไรเขาไหมคนที่จะค้านเขาอ่ะให้มันรู้บ้างโว้ยว่ายุคนี้ใครใหญ่นะครับมึงไม่ใหญ่จริงก็หลบไปก่อนไอ้น้องไปเล่นที่อื่นไปทำมาหากินไปรอรับคนละครึ่งพาสเอาจบเลยผมพูดจริงๆโอเคแสดงว่ามุมมองของอาจารย์ในสรุปอย่างนี้คือว่าครับเรื่องของโมฆะนี่ห่างไกลแล้วไม่ต้องมาพูดถึงแล้วก็ตอบง่ายๆอ่ะรู้ไหมใครใหญ่โอเคงั้นผมถามอีกประเด็นหนึ่งต่อเลยไหนแต่ผมบอกก่อนนะว่าที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยผมเห็นด้วยนะครับกับการที่ภาคประชาชนต้องตื่นตัวในการตรวจสอบมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่พูดความจริงว่าในทางกระบวนการเนี่ยนะครับและทางสิ่งแวดล้อมเขาเรียกอีโคซิสเต็มคุณอย่าไปละเมอระบบนิเวศคุณอย่าไปละเมอนะครับเอาว่านะผมตายไป10 ชาติเกิดมารวยในชาติสุดท้ายชาติที่11เป็นมหาเศรษฐีง่ายกว่าทำให้การเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะอันนี้
ตัด คุณ คำนี้ เคยฟังเพลงไหม ตัดคำนี้ลง เออ ลงโซเชียล ผมร้องให้ฟังไหมรู้ไหมใครใหญ่ โอเค เห็นไหมใครใหญ่ อาจารย์จ๊ะเอาอย่างนี้ผมไป ผม ต่อ เนี่ยมาก่อนการนะผมใส่เสื้อนี้มาหลาย10 ปีแล้ว สีน้ำเงินนี่นะ ผมใส่มาหลาย10 ปี อาจารย์เป็นเดอะแบก เล่นผมจะบอกว่า อันนี้ผมตอบแบบคือคนฟังเนี่ยผมยอมรับนะ บางคนก็ด่าผมเช็ดเม็ด แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ตรงกับความรู้สึกของคนด่าผมไหมล่ะ รู้ไหมใครใหญ่มึงแน่จริงก็ไปล้มดิจะล้มยังไงครับ คุณไม่มีสวเป็นพวกสักคน ถามว่าวันนี้นะใครถอดถอนสวได้ ใครถอดถอนกกตได้อันนี้คุณกังฟูพยักหน้าด้วย ยังไม่รู้อีกด้วยความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมไม่รู้นะ แต่เหมือน เปล่า ฟังแล้ว คือ ก็ ผมบอกว่า โอเค เกมสวนะมันสำคัญ เอาอย่างนี้ในเมื่อวันนี้เนี่ยนะครับ สวตั้งองค์กรอิสระ แล้วเงื่อนไขรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเมื่อตั้งแล้วถอดไม่ได้ คุณจะไปเพ้อเจ้ออะไรเลือกตั้งโมฆะโอเค คุณไม่เห็นเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาจัดตั้งรัฐบาลกันไปถึงไหนแล้วไอ้ข้างหนึ่งก็บอกโมฆะคนเป็นรัฐบาลบอกไม่สนน่ะกูจะจัดตั้งมีปัญหาอะไรไหมกกตก็รับหน้าเสือไป แล้วเชื่อผมเหอะเรื่องเนี้ยนะครับคุณเคยฟังเพลงของบ๊อบดีแลนใช่ไหมอีกแล้วหลายเพลงเหลือเกิน The นะอาจารย์ answer my friend is bowling in the wind อีกหน่อยมันก็ลอยหายไปกับสายลม อย่างนี้รอรุ่นเหลนคุณน่ะคดีนี้อาจจะได้ตัดสิน ผมฟังอาจารย์จ๊ะพูดคุยกับคุณตู่จตุพรในรายการคุยข้ามช็อตนะครับคุณขวัญที่เป็นพิธีกรนะครับผมอันนี้ก็รู้จักกันอยู่นะครับคุยข้ามช็อตที่ PPTV ก็เถียงกันน่าสนใจซึ่งคุณตู่เขาวิเคราะห์แบบนี้เนาะพี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาเรื่องของความลับในการลงคะแนนซึ่งอาจนำไปสู่การร้องเรียนให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเหมือนปี 49 และปี 57 และปลายทางพี่ตู่เคยพูดในรายการเหมือนกันนะประเด็นเนี้ยปลายทางสุดท้ายเนี่ยการโมฆะมักจะตามมาด้วยการรัฐประหารและอาจารย์จะเถียงหัวขาดเลยบอกว่าตัวเองเรียนหลักสูตรวปอมามั่นใจว่าทหารยุคนี้ไม่มีวันนี้ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมแต่ต้องบอกก่อนนะผมกับพี่ตู่เถียงกันเนี่ยจริงๆรักกันมากนะครับกินข้าวเฮฮากันเป็นประจำนะครับแต่ว่านี่คือตัวอย่างของสิ่งที่บอกว่าเฮ้ยเราเห็นไม่เหมือนกันแต่เราก็เคารพนับถือกันได้นะครับผมยังยืนยันว่านะครับหน่วยกำลังทหารเนี่ยไม่มีไอเดียเรื่องนี้โอเคนะครับแล้วข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยถามว่านะครับใครจะไปรู้อินไซต์ได้ดีเท่ากับผมเพราะคนที่เขาคุมกำลังเขาเรียนอยู่ด้วยกันนะครับก็จะบอกคอนเนคชั่นจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คำถามก็คือว่ามันไม่มีการคุยกันเรื่องนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมบอกให้นะอาจารย์จ๊ะด้วยความเคารพอาจารย์จ๊ะมีแต่ถามผมว่าอะไรรู้ไหมถามว่าอะไรมีแต่ถามผมว่าสีไหนจะผสมกับสีไหนก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปเอาอย่างนี้อาจารย์ถ้าสมมติเกิดผมคือเราไม่อยากเห็นอยู่แล้วนะครับ ผมถูกครับแต่จริงๆอ่ะถ้าเขาจะรัฐบาลจริงๆเขาคงไม่มานั่งคุยกันในวปอแล้วบอกเราจะรัฐประหารไม่จริงครับผมเถียงขาดใจเพราะอะไรครับเพราะคนลงมือปฏิบัติเนี่ยคือเลเวลระดับนี้โอเคผมจะบอกให้นะเดี๋ยวจะมีหมายสารล่อนมาหาไม่เลยเอาข้อเท็จจริงเลยโอเคไอตอนลุงตู่ยึดอำนาจเนี่ยคนลงมือยึดนะครับพันโทครับโอเคไม่เกี่ยวเลยไม่มีผบทบคนไหนครับมาลงมือขอโทษนะมาลงมือยึดอำนาจไม่มีครับไอคนลงมือยึดจริงๆเนี่ยคือระดับปฏิบัติการซึ่งก็เป็นแบบนี้ทุกวงการเหมือนคุณแย่งชิงตัวประกันน่ะผบตรที่ไหนจะไปทำหน้าที่แทนหน่วยสวัสดิ์นะครับโอเคมันหลักการเดียวกันงั้นผมขอจบเรื่องนี้ครับแต่ว่ามีคำถามหนึ่งครับไอเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น3เขตผมอย่างสงสัยเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะใช้บัตรเลือกตั้งประเภทไหนเนี่ยแบบมีบาร์โค้ดหรือไม่มีบาร์โค้ดต้องเป็นแบบเดิมต้องเป็นแบบเดิมใช่ไหมใช่ครับถ้าเป็น2เวอร์ชันเท่ากับการเลือกไม่ใช่บัตรเดียวกันทั้งประเทศก็จะผิดกฎหมายเลือกตั้งอีกแสดงว่าก็ต้องเป็นบัตรเดิมแบบเดิมที่มีบาร์โค้ดอยู่มี QR โค้ดอยู่ไม่งั้นมี2เวอร์ชันมี2เวอร์ชันปุ๊บเดี๋ยวเรื่องใหญ่อันนี้โมฆะเลยถ้า2เวอร์ชันโมฆะเพราะฉะนั้นแบบก็ต้องเป็นแบบเดิมต้องเป็นแบบเดิมครับอันนี้น่าก็อันนี้ผมคิดในคือผมเนี่ยไม่มีอะไรนะใครจะส่งใครไปสังเกตการก็เอาที่สบายใจโอเคนะครับแต่ผมเรียนว่าอย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายครับเพราะถ้าท่านทำผิดกฎหมายนะโดนดำเนินคดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันไปร้องกกต.เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ตรวจการแผ่นดินจะว่ายังไงประเด็นนี้นะฮะทางกกต.จะไปชี้แจงอย่างไรกับท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเดี๋ยวคงมีรายงานความคืบหน้านะครับแต่ล่าสุดนะคุณผู้ชมมีกระแสข่าว
นะพูดถึงผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานสภา ครับ กระแสข่าวนะคุณผู้ชม คือคุณกังฟู พูดเล่น คุณเคยมารายการด้วยหลายครั้งแล้ว ครับ คุณพารดอนปริศนานันทกุลฮะ ฮะ สสอ่างทอง 5 สมัยก็คือ ครับ คุณแบทฮะคุณลูกแบทครับ ครับผม อาจารย์จะคิดว่า ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ เหมาะสมนะ ก็ท่านก็เป็นรองประธานสังกัดพรรคการเมืองอันดับหนึ่ ครั ง บก็เหมาะสม นะครับ แล้วก่อนโทรตำแหน่งนี้เนี่ยนะ ผมบอกว่าสมาชิกยอมรับซะอย่างนะครับ ใครๆก็ได้รับความไว้วางใจได้ นี่ฮะ ผมไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับ แสดงว่า ครับ แต่เมื่อวานนี้เขายังคุยกัน อ่ะ ว่าเป็นคุณโสพลซาลัมอยู่เลยนะ แล้วอยู่ แต่ ดีมาเป็นคุณแบทแล้ว แต่ผมพูดตรงๆนะ ว่า ข่าวที่ออกมาเนี่ยเหมือนเตะสกัดไม่ให้คุณแบทเป็นรัฐมนตรี ทำไม อ้าวคุณมาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณเป็นรัฐมนตรีได้ไง อ๋อ ถูกไหมฮะ ฮะ ตอนนี้คุณแบทกำลังโชว์ฝีมือเรื่องอะไรจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมอยู่ อ๋อ เขาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกทำไมจะให้เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสัก 2 ปีจะเป็นไรไป อ๋ออ๋อ เตะสกัดกันเองก็เปล่า เอานั่นนะ นะครับ เอานั่นนะ ฮะคือ ครับ คือแยกเรื่องกันนะทิน ครับ ด้วยความสามารถคุณแบทน่ะเป็นได้ ครับ ตำแหน่งนี้แล้วเหมาะสมไหมในมุมผมเหมาะสม อืม นะครับความรู้ความสามารถดี ฮะ นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าพรรคสีน้ำเงินเองเนี่ยนะครับ แม้ว่าคืออำนาจเป็นเสร็จแล้วล่ะนะครับในการจัดรัฐบาลแต่ปัญหาในพรรคที่เรารู้กันก็คือว่ามีสมาชิกเยอะ แต่เก้าอี้มันมีน้อยนะครับผมก็เลยแค่สงสัยว่าไอ้ข่าวที่ออกมาเนี่ย เพื่อ ไปเตะสกัดไม่ให้ไปแข่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการหรือเปล่าเท่านั้นเอง โอเค นะครับ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมท่าน ครั นี้ บ บอกว่าจัดยาแก้ท้องเฟ้อให้ ฮะ ด่วนนะฮะพี่ทิน แนะนำเลยฮะ ครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ ครับ ยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่ ฮะ 49 บาทฝาสีฟ้าแบบนี้ ครับ จัดไป จัดไป ชุใหญ่ แล้วจัดมาให้ผมป่ะ ให้เสียอาจารย์ ไหนแล้วส่งมาดิ เอาเลยไหม ชูแล้วไม่ให้เลย เอาไงดีอะเอาไปมันไปไม่ถูกเลยเอางี้เอางี้ นี่ลงเลือกตั้งไม่ได้เนี่ยถือว่านั่นนะเนี่ยถือ ขอ ว่า อนุญาตก่อนตามลำดับแล้วกัน ถือว่าไม่รักษาสัญญานะเนี่ยส่งมาเลย งั้นผมเอานี้ก่อน ได้ เพราะว่าผมกังวลอาจารย์เขาใช้เสียงเยอะนะ ใช่ครับ เสียงเยอะนะเดี๋ยวเสียงเยอะ ครับผม เจ็บคอนี่อันนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะ ขออนุญาตมอบนิดนึง ครับ เดี๋ยวพูดคุยกันต่อแน่นอน แต่ขอขอบคุณนะครับ เม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับ เม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงพลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปี อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินมากๆนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมไหนๆไมบาซินไปละอมเสร็จปุ๊บขอให้ดมต่อเลยนะฮะ ครับ คุณกังฟูฮะของดีนะฮะ ขอบคุณ นี่ ครับ คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับถ้ายังไม่ได้โหวตเข้ามาให้ผมหน่อยได้ไหมครับคุณคิดว่าพรรคประชาชนมี I.O. หรือไม่มีไม่มีไม่แน่ใจนะครับแล้วมีคุณผู้ชมบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่านี่ไงตอนนี้โหวตยังไม่ถึงหมื่นเลยแสดงว่า I.O. ส้มไม่มีไม่ได้เข้ามาทำงานไม่เกี่ยวกันเลยนะ ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องคนละเรื่อง ผมเลยงงนิดนึงนะฮะงงนิดนึงนะครับไม่เป็นไรไปกันต่อนิดนึงนะฮะไหนๆก็ขายของแล้วนะครับ ครับ หัวเตาไฟแรง ครับ อาหารสุกไวอร่อยได้ทันใจเตาแก๊สตั้งโต๊ะ2 หัวหน้ากระจกหน้าเตา และแผงควบคุมเป็นกระจกนิรภัยนะครับ หัวเตาทองเหลืองทนความร้อนสูงไม่เสียรูปง่าย ทนต่อการกัดกร่อนนะครับจากความชื้นและน้ำมันไม่เป็นสนิมด้วยครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับผม Seagull Electric นะฮะและมอบให้นะครับ Seagull Electric แน่อันนี้ปั่นอะไร ปั่น อ๋อ มีคนบอกว่ารายการผมชอบปั่น ผมเลยปั่นให้เลยฮะ สมคำล่ำลือนะ ขนาดแจกของยังเป็นเครื่องปั่น อันนี้คือเครื่องบดสับอาหารแบบ ครั พ บ กพาจาก Seagull Electric นะครับ ครับผม ให้ ขอบคุณครับ นะครับขอบคุณมากๆครับ แล้วไหนๆบอกว่าอยากได้ทานยาท่าตุน้ำขาวใช่ไหมครับ ครับผม เป็นโดเรมอนตอนนี้แจกของกระจายเลยฮะนี่ ยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับรวมถึงฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหานคู่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สองท่านนะครับขอบคุณนะครับโอเค หมดยังฮะ อาจารย์ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ โอ้โหวันนี้นี่ของจริง ผงปรุงรสรสหนึ่งครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะฮะปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งโปรโมชั่นตรุษจีนนี้พิเศษครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆนะครับ นี่คุณหน้าเอาไปให้ท่านนายกบ้างนะเนี่ย ทำไมฮะ เอาท่านกำลังตั้งครม.ไง แล้ว เอาปรุงครม.ให้ดูอร่อยรสหนึ่งไง แต่ผม ครับ กลัวว่าตั้งคอรมอออกมาแล้วเราจะช็อก โอ้โห เพราะฉะนั้นผมต้องมอบฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงฮะโดนัทเค้กช็อกโกแลตนะฮะเนื้อนุ่มละมุนฮะหอมกลิ่นช็อกโกแลตฮะสอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับไส้แน่นเต็มโบงรสชาติหวานกำลังดี พร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นะครับอบใหม่ไม่ทอดเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังฟาร์มเฮาส์ช็อกโกพิงขอบคุณมากๆครับคุณกังฟูนะครับมอบให้อาจารย์ด้วยนะฮะ ครับ โอเค ได้2 อันเองอะ ฮะได้ครับอาจารย์มาบ่อยเดี๋ยวได้บ่อยของดีครับของดีครับอันนี้อีก1 แพ็คให้อาจารย์ไป ครับผม ก็ไหนๆแล้ว ครับผม แต่ก่อนที่จะไปตรงนี้นะครับ ฮะ นี่ฮะอาจารย์เห็นคอมเมนต์ไหมคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ฮะ คุณผู้ช ส่วน ม ใหญ่ด่าผม คุณผู้ชม ฮะผม คุณผู้ชม เข้าใจ ที่คอมเมนต์เข้ามารู้ไหมฮะว่าทั้งคุณกังฟู ครับ และอาจารย์จ๊ะเนี่ยเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ครับผม เพราะจอของเราครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen ใช่ นะครับ ใช่ จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อนะครับใส่โค้ด Display AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับนะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับไหนก็ไหนละเนี่ยฮะ ครับ ไหนก็ไหนละ ไหน ผมไม่รู้คุณกังฟู ครับ จะเป็นรัฐบาล ค ห รับ รือจะเป็นฝ่ายค้านแต่ผมขอมอบ ซักฟอก ผงซักฟอกให้ก่อนฮะ อ๋ออั อันนี้เตรียมไว้ก่อน ครับ ครับ ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ซักฟอกรัฐบาลไป แต่ถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลก็ซักเสื้อผ้าตัวเองได้ ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ นี่ฮะ ครับ บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมาย ฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแบรนด์แอปดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเอง ติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent ทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาแหละคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลี้ยงข้าวน้องๆ ทีมงานของผมผู้น่าสงสาร น่สง เรา ก สามารถที่ น่าส จะ งสารมากเลยอ้วน ใช่ ท้วน ครับ ทุกคนเลย ใช่ครับ เติมรอยยิ้มให้ทีมถก ครับ เติมรอยยิ้มให้ทีมถกเดือนละ 35 บาทครับ ครับ เดือนละ 35 บาทเท่านั้น สามารถที่จะเติมรอยยิ้มให้ทีมถกได้นะครับ โดยการสมัครเข้ามาเป็น Tero Digital Premium IO ป่ะเนี่ย ไม่ IO ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่เอาไม่ 35 IO บาทนี่ไม่ใช่ IO นะ ไม่ IO ไม่ IO นี่ของ ฮะ จริง แล้วเนี่ยเราต้องขอบคุณคุณ ครับ บีไลท์โลโก้อีกไหมฮะ วันนี้คุณบีไลท์โลโก้ ครับ มอบสมาชิกให้กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะฮะ 5 คนนะฮะ เมื่อวานนี้มอบกันไป 70 คน วันนี้มอบให้ค่า5 คนนะฮะ คุณบีไลท์โลโก้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะ ร่วมมาเป็นTero Digital Premium กับเรานะครับ ซึ่งคุณจะได้รับคอนเทนต์ ครับ ที่ไม่เปิดที่ไหน ยกเว้นในพรีเมียมคุณจะได้เห็นจะได้ดู อุ้ย และหลังจากที่คุณเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเวลาคุณคอมเมนต์คุณจะมีกากบาท ครับ หลังชื่อครับ ฮะ ซึ่งเป็นโลโก้ของถกนะฮะเนี่ยกากบาทแบบนี้อยู่หลัง ฮะ อยู่หลังชื่อนะครับ ค ข รับ อบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ ครับ โหวตกันเข้ามา ครับ คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะมาเป็นสมาชิกนะครับเอาละสุดท้ายสุดก็ต้องพูดคุยกันต่ออีกนิดนึง ครับ คุณกังฟูก็พูดชัดเจนว่าภูมิใจไทยตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อมา ครับ แล้วเราก็ไม่ได้คงจะต้องไปเรื่องนะไปหาภูมิใจไทยเอง รอให้เป็นขั้นเป็นตอน ครับ หลังจากนี้ต่อไป ครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดได้ร่วมรัฐบาล ครับ ถ้าเกิดได้ร่วมรัฐบาล ครับ ก็ จะดูแลส่วนไหนอะไรยังไง ก็อยากดูเรื่องของชายแดนนะครับ จริง ๆ พรรคภูมิใจไทยนโยบายของทางพรรคผ
ภูมิใจไทยกับพรรคไทยรวมพลังเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันอยู่แล้วเขาได้สสเขตในอีสานใต้ ครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับก็ติดกับบ้านผมอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืน ซึ่งผมก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนั้น ซึ่งก็แค่10 กว่ากิโลก็ถึงอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษแล้วเรามีความคุ้นกันดี แล้วก็วัฒนธรรมการเมืองหรือรากเหง้าของคนที่อยู่ชายแดนเนี่ยเหมือนกัน ซึ่งถ้าสิ่งไหนที่เราจะร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทยแล้วแก้ปัญหาเรื่องชายแดนได้ยั่งยืนเนี่ยผมก็มองว่าก็จะต้องทำร่วมกันครับพี่ทินเพราะว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้วคือถ้ามีข่าวอะไรมาเนี่ยอย่างตอนนี้มี ตอน ปัญ นี้ หาแล้ว รายงานหน่อยอย่างที่ผมบอกไปว่าประมาณสักชั่วโมงที่แล้วเนาะ เวลามีการข่าวทางโซเชียลหรือข่าวที่มีรู้ว่าการทางกัมพูชาเริ่มปรับกำลังเนี่ยสิ่งหนึงที่จะกระทบก่อนเลยคือตลาดพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตลาดเขาจะเงียบทันทีเลย แล้วเขาสต็อกของไว้นะครับตุนของไว้เน่าเสียบูดทันทีขายของไม่ได้ อันนี้จะเป็นที่พ่อค้าแม่ขายต้องรับชะตากรรม ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มาหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการผิดวินัยหลาย ๆ ครั้ง การที่บอกว่าผิดวินัยแล้วยิงเข้ามาเนิน 469 ที่ช่องบกนะครับแล้วก็การที่บอกว่าผิดวินัยในการเผาป่าขึ้นมาแล้วเกิดลูกระเบิดเข้ามานะครับการที่เคลื่อนกำลังพลการที่ขุดคูเลตวันนี้ขุดคูเลตที่ซัมแต่ทำเกือบเสร็จแล้ว ซึ่งน่ากังวลมากเพราะว่าซัมแต่ที่อำเภอกันทะลักบ้านโศกขำป้อมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบกับราบด้วยกันมันไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็เนิน 745 เนิน 745 เนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่กังวลอีกเพราะว่าเนิน 745 เนี่ยเขาทำถนนเข้ามาตั้งแต่เกือบ10 ปีที่แล้วทำทางมอเตอร์ไซค์เข้ามาก่อนแล้วก่อนที่จะประกาศอันที่2 อาทิตย์เขาทำทางคอนกรีตไปถึงแล้วในขณะเดียวกันเวลาเราจะไปเนิน 745 เนี่ยเราต้องเดินเท้าเข้าไปทหารไทยเดินเท้าเข้าไป8 ชั่วโมงกว่าจะถึงตรงนั้นซึ่งเราเสียเปรียบกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงเวลาเราจะสนับสนุนกองกำลังบำรุงหรือเวลาทหารบาดเจ็บเกิดเคสเขียวเคสส้มอย่างเงี้ยมันจะทำให้เป็นเคสแดงได้เลยแล้วก็เขาได้เปรียบอย่างเงี้ยเขาก็จะยั่วยุเราตลอดเวลาซึ่งณวันนี้ยังยั่วยุอยู่นะครับถามว่าจะแก้ไขปัญหายังไงรัฐบาลต้องจริงจังเรื่องนี้1การทุ่งเชิงลุกออกไปข้างนอกประเทศแล้วก็ฟ้องโลกนะครับอันที่2การเจรจากอบการความร่วมมือทวิภาคี GBC RBC JBC เนี่ยจะเจรจากับเขาได้ต่อเมื่อเขาต้องทำตาม 1 2 3 4 1 ถอนทุ่นระเบิดให้ได้ก่อนซึ่งก็ยังไม่ทำ2นะครับถอนอาวุธก็ออกไปให้หมดเรียบร้อย3นะครับถอนกำลังไปด้วยให้มันปลอดทหารไปให้หมดแล้วค่อยไปเจรจากับเขานะครับประเด็นที่4ก็คือเรื่องของการที่จะไม่ทำอะไรมีความเคลื่อนไหวหรือมี movement ในฟอนต์ไลน์ตรงนั้นนะครับแล้วถ้าเรายังไม่ได้เปรียบเนี่ยเราอย่าไปเจรจากับเขาอย่างเนี้ยเรายังเสียเปรียบอยู่ถนนเรายังไม่ไปถึงเนี่ยเราไปเจรจาเสร็จปุ๊บเขาเวลาเขาปรับกำลังอะไรมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาแล้วพี่น้องประชาชนเกิดความตระหนกนะครับวันนี้ก็เอาอีกแล้วเริ่มเขามีความเคลื่อนไหวใช่ครับพอมีความเคลื่อนไหวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เนี่ยนะครับทีมงานของพรรคไทยรวมพลังเองดังเนาะเราไม่สามารถที่จะไปสนับสนุนอะไรได้แต่เราออกแรงได้ในการที่จะไปขนบังเกอร์ขนแผ่นพื้นคอนกรีตในการทำบังเกอร์ให้กับทหารหน้าแนวรบช่องบกช่องอันมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าทุกครั้งทุกวันเขาจะมีความเคลื่อนไหวอย่างวันนี้มีการขยับเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการวอลวิทยุสื่อสารและจับสัญญาณกันได้ว่าเขาบางครั้งเขาอาจจะหลอกเราหรือว่าจะจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำให้พี่น้องทำให้เราตกใจพอตกใจเสร็จปุ๊บมีข่าวไปแล้วโซเชียลเร็วชาวบ้านก็ตกใจแล้วบางคนเก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบปุ๋ยเอาไว้ท้ายรถกระบะเรียบร้อยเตรียมอพยพออกไปตลอดเวลาซึ่งตรงนี้มันควรจะจบเพราะว่ามันจะต้องอยู่กับความไม่แน่นอนหรือความวิตกกังวลตรงนี้ผมสงสารชาวบ้านมากๆซึ่งรัฐบาลต้องดำเนินการเชิงรุกนะครับใครที่มีความสามารถใครที่มีศักยภาพโอเคพูดบอกว่าลบเลยสู้เลยอะไรเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของคาสิโนโอเคผมเห็นด้วยในหลักการที่จะตัดช่องเงินของคุณเซนไม่ให้เขามีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่ซื้อมายิงกับเราแต่อย่าลืมนะครับพี่เขาได้เงินเทาไว้ตั้งนานแล้วเขาตุนไว้อยู่แล้วหยุดยิงครั้งหนึ่งมีอาวุธใหม่ๆมาหยุดยิงครั้งแรกนะครับพอมาครั้งที่2ก็มีปืนยิงรถถังมีโดนพีชีพซึ่งเหรอมีการปะทะครั้งที่3เนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีแล้วชาวบ้านก็คิดว่าต้องมีเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้หยุดแล้วมันจะต้องอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนอยากจะให้รัฐบาลโดยการนำของท่านนายกอนุทินว่าที่นายกนะครับคนที่33เนี่ยลงไปทำตรงนี้ได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็มีรูปธรรมซึ่งผมเองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนผมก็ยินดีที่จะไปสนับสนุนตรงนี้เพราะว่ามันนานมากแล้วครับอาจารย์จ๊ะก็เป็นลูกหลานของทหารโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลชุดต่อไปนี่คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลชุดต่อไปในเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก็ถูกแล้วเพราะว่าคะแนนเสียงที่พรรคภูมิใจไทยได้รับอย่างท่วมแผ่นดินนะครับมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับก็คือผลงานเรื่องการปกป้องอธิปไตยนะครับและท่านนายกเองเนี่ยท่านก็พูดเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับว่าภูมิใจไทยนะครับจะรับผิดชอบกระทรวงด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านความมั่นคงนะครับซึ่งกรณีพื้นที่ชายแดนเนี่ยทั้ง2เรื่องเนี่ยมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาคอยติดตามกันนะครับว่ารัฐบาลหน้านะครับท่านนายกคุณศรีหศักดิ์นะครับคุณเอกนิติคุณสุภจีและอีกหลายๆท่านเนี่ยนะครับจะสามารถนะครับที่จะสร้างความได้เปรียบนะครับหรือบทขยี้อังเคิลเนี่ยนะครับให้พี่น้องตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับเขากินอิ่มนอนหลับไม่ต้องทุกอกทุกใจเนี่ยนะครับได้อย่างไรนะครับด้วยนโยบายอย่างไรนะครับแต่ว่าผมพูดตรงๆนะครับวันนี้คนไทยแทบทั้งประเทศเนี่ยนะครับต้องบอกว่าให้ความมั่นใจกับคุณอนุทินว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะทำเรื่องนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าให้ประชาชนผิดหวังนะครับเพราะว่าท่านได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นเพราะเรื่องแบบนี้แล้วท่านก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าปัญหามันยังไม่จบนะครับเพราะนั้นเมื่อเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มคะแนนเสียงท่วมท้นอย่างนี้นะครับพี่น้องประชาชนเขาก็อยากจะให้ปิดให้จบนะครับจะด้วยวิธีไหนก็สุดแท้แต่แสดงว่ากระทรวงกลาโหมที่พรรคภูมิใจไทยแน่นอนก็ต้องอย่างนั้นฮะแล้วกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ล่ะครับที่ตอนแรกอยู่กับท่านธรรมนัสตอนนี้ก็ภูมิใจไทยครับคือผมขอพูดสั้นๆนะกระทรวงเกษตรเนี่ยเรื่องความสำคัญทางการเมืองเนี่ยคือหลายท่านพูดมาแล้วนะครับผมคงไม่พูดซ้ำนะครับเพราะว่าก็เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากทุกคนรู้ดีนะครับแต่ผมเรียนย้ำนะครับนี่คือข้อมูลที่มันเป็นจริงเหตุที่ภูมิใจไทยจะต้องเข้าไปคุมกระทรวงเกษตรนะครับโอเคหนึ่งเรื่องทางการเมืองแต่ประเด็นที่สำคัญที่หลายคนไม่ทราบก็คือว่าการเจรจาเปิดตลาดการค้าของเรากับคู่ค้ารายใหญ่นะครับคืออเมริกาเรื่องภาษี 19% ครับแล้วก็เขตการค้าเสรีไทย EU เนี่ยมันไม่คืบหน้าเลยมาเป็นเวลา2 ปีแล้วนะครับเพราะอะไรครับเอาผมพูดเลยนะฮะเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับสังกัดกันคนละพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาคณะเจรจาเนี่ยเขาลงรายละเอียดเวลาจะไปเจรจากับ EU กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีข้อเสนอเจรจาเรื่องสินค้าเกษตรความไม่มีเอกภาพในทางนโยบายเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีท่าทีที่ชัดเจนในการที่จะเจรจาต่อรองกับคู่ค้าของเราซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากนะครับเอาเป็นว่าขนาดเราโดนภาษีเจรจา FTA ยังไม่เสร็จนะอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยเรายังขายเป็นที่1เพราะนั้นถ้าปิดจ็อบนี้ได้เนี่ยนะครับตลาดส่งออกเราเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความจำเป็นที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยต้องทำงานนี้ให้เสร็จเพราะนี่มันคือเครดิตของคุณสุภจีตัวตึงของพรรคภูมิใจไทยถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์จะวิเคราะห์แบบนี้นั่นหมายความว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้คุมแน่นอนกระทรวงเกษตรแล้วจบแล้วก็จบแล้วฮะแต่ผมก็จะบอกพรรคสีเขียวนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพรรคสีเขียวเนี่ยสไตล์การทำงานเนี่ยก็คือถึงลูกถึงคนนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยการไม่ได้คุมกระทรวงเกษตรไม่ได้แปลว่าโลกใบนี้มันจะพังท่านนะครับเป็นพรรคการเมืองทำงานเพื่อประชาชนผมเสนอแนะ2 กระทรวงเลยว่ากระทรวงที่1นะครับกระทรวงสาธารณสุขครับสาธารณสุขกระทรวงนี้นี่มาเฟียเยอะบริษัทยาบริษัทอาหารอะไร ATK วัคซีนนัวเนียไปหมดเครื่องมือเครื่องมือแพทย์กระทั่งกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านมีมาเฟียทั้งนั้นถ้าผู้กองนะครับไปปราบมาเฟียพวกนี้ได้เนี่ยโอ้โหชาวบ้านแซ่ซ้องสรรเสริญเพราะอะไรครับเพราะมันจะนำมาสู่เรื่องของการปฏิรูประบบสุขภาพได้โอเคนะครับประเด็นต่อมาอีกกระทรวงหนึ่งเพราะผมเห็นพรรคนี้ชอบหาเสียงเรื่องแก้ที่ดินทำกินคุณธรรมนัสก็ทราบดีผู้กองธรรมนัสก็ทราบดีว่าปัญหาใหญ่ที่สุดวันนี้นะครับมันคือที่ดินทำกินในเขตป่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันเอาไปออกโฉนดไม่ได้ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับไอการที่กระทรวงทรัพยากรจะไปจัดที่ดินให้ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับมันก็ล่าช้าเพราะนั้นถ้าผู้กองเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วเข้าไปแก้ไขปัญหาเดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกินไอ้ที่ถูกป่าสงวนอุทยานไปประกาศทับซ้อนกันเนี่ยกระทรวงทรัพย์นะไปแกะเรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับโอ้โหรับรองว่าเป็นฮีโร่แน่นอนนะครับโอเค2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ผมเรียนนะม็อบมาหน้าทำเนียบเยอะ80%ครับเป็นเรื่องที่ดินทำกินแล้วผู้กองก็รับเคลียร์ทุกม็อบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าวันนี้มีโอกาสไปทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ไปแกะเรื่องนี้ได้สำเร็จมีอะไรที่พรรคกล้าทำจะไม่ได้คะแนนผมพูดตรงๆก็คือว่าการที่
ท่านมีท่าทีว่าท่านไม่ได้ติดยึดกับกระทรวงเกษตรอันนี้เป็นท่าทีที่ดีผมก็แค่มาเสนอแนะว่าไหนๆท่านก็ไม่ได้ติดยึดกับกระทรวงเกษตรแล้วเนี่ยนะครับก็มีอีก2กระทรวงซึ่งท่านสามารถปั้นผลงานได้นะครับครับต้องรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมครับเพราะเราก็ติดตามกันอยู่นะฮะว่าสุดท้ายสุดนะฮะพรรคกล้าทำจะออกมาในรูปแบบไหนและถ้าร่วมรัฐบาลก็จะออกมาในรูปแบบไหนนะส่วนคุณกังฟูรอความชัดเจนแล้วกันเราเป็นพรรคบอกว่าจะพรรค6 เสียงที่รอการทาบทามมาไม่มีปัญหาเลยครับให้เกียรติพรรคอันดับ 1แล้วก็ผมก็ไม่ว่าจะตรงไหนก็ทำงานได้ไม่ว่าจะตรงไหนครับฝ่ายบริหารนิติบัญญัติก็มันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับได้ครับคุณรอใช่ไหมครับผมก็รอคุณมา3 ปีกว่าคุณจะมาออกรายการผมขอบคุณมากครับพี่เมื่อครั้งที่แล้วคุณมาคุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรไปทำอะไรไหมตอนจบใกล้จบรายการมีทำอะไรครับผมจำเป็นร้องเพลงจำได้ไหมร้องเพลงแล้วนะดาวมีไว้เบิ่งครับดาวมีไว้เบิ่งใช่ไหมฮะดาวมีไว้เบิ่งครับแล้ววันนี้จะมาในบทเพลงอะไรครับยังไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์จ้าจะร้องแล้วนะอาจารย์จ้าร้องได้เลยครับผมร้องมาแล้วไงรู้ไหมใครใหญ่เห็นไหมใครใหญ่ผมร้องมาแล้วสักท่อนมีอะไรไหมก็เอาเพลงเดิมแล้วกันครับเพลงเดิมเพลงเดิมต้องไปเปรียบเทียบกับ3 ปีที่แล้วกับปีนี้ใช่ไหมว่ามีความยังมีความแตกต่างอะไรกันยังไงแป๊บนึงครับเอายังไงเอาให้มองกล้องนี่มีกำกับด้วยนะฮะคุณโบกำกับด้วยนะครับดามีไว้เบิ่งครับมาแต่เอาเลยไหมครับเอาเลยนะครับจะให้ผมนับนะไม่ต้องครับเดี๋ยวผมร้องเอาทั้งมุกเลยครับหัวหน้าพักเอามาเชิญครับแต่ความจริงคือดาวมีไว้เบิ่งไอเอื้อมบ่เถิงดอกเด้อหัวใจของน้องหลับตาฝันอ้ายจังได้กอดยามคือทอดได้แต่ลอยมองไรวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้นถึงผูกคอตายใต้ต้นบะเขือคืนคงบ่อาจฝืนชะตาที่ฟ้าแบ่งกันน้องอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่นไอ้ได้แต่ยืนมองดาวเท่านั้นดาวก็ยังเป็นดาวทุกวันบ่แม่นของเฮาแต่ความจริงคือดาวมีไว้เบิ่งครับว้า鼓励啊掌声一下掌声鼓励哇好棒嘛3年来你的能力还是很高嘛没有啊还很差很厉害我们3年前也用中文谈过话对不对对是的新春快乐对青春快乐春节快乐春节快乐对不对新年快乐身体健康对祝大家身体健康恭喜发财非常好厉害ครับขอบคุณมากครับเยี่ยมครับ3 ปีที่แล้วได้มีคุยกันคุณกังฟูผู้ภาษาจีนนะครับเยี่ยมลงโพว่าไงโอเคโหวตใช่ไหมมาดูโหวตกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมโหวตเราถามว่าคุณคิดว่าพรรคประชาชนมี I.O. หรือไม่ครับมี 55% ไม่มี 38% ไม่แน่ใจ 7% คนโหวตเข้ามาประมาณ 9,500 โหวตนะฮะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกการโหวตนะครับสรุปว่าอะไรสรุปว่าเกินครึ่งเชื่อว่ามีใช่ฮะ55%ประมาณฮะประมาณ500เกินครึ่งเชื่อว่ามีครับก็เพื่อความเป็นธรรมครั้งต่อไปเราก็ต้องถามคุณคิดว่าพรรคการเมืองมีการทำ I.O. หรือเปล่าแต่ที่เรายกพรรคประชาชนขึ้นมาก็เพราะมันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาเราก็เลยครับผมคือการสำรวจที่คุณทินถามเนี่ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้อเท็จจริงอะไรที่ไม่เกี่ยวครับที่กำลังเกิดกันไม่เกี่ยวเพียงแต่ถามความรู้สึกใช่ไหมเขาคิดว่ายังไงคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกเรื่องนี้อย่างไรครับครับผมขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์เข้ามานะฮะรวมถึงทุกการโดเนทเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านแต่จริงมันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกก็ได้นะอาจารย์ผมจะจบแล้วอาจารย์มาอะไรอีกไม่ได้บอกผมก็บอกมันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ทุกพรรคการเมืองก็จะมี FC ใช่ไหมล่ะผมถึงได้เน้นย้ำว่า I.O. น่ะมันมีแน่แต่ว่าไอ้คนลงมือทำเนี่ยนะครับมันจะเป็นพรรคการเมืองโดยตรงนะครับหรือเป็น FC เป็นด้อมอะไรก็ไปว่ากันเอานะครับมันมีหลายรูปแบบ
นะครับ เอางั้นอาจารย์สั้นๆนี่มันมี ครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านที่ถามมาบางคน ครับ อาจจะยังไม่เข้าใจว่า I.O. มันคืออะไร ฮะ I.O. มันคืออะไร ก็ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารนี่พูดแบบหรูหรานะ เออ พุ่งตรงคือโฆษณาชวนเชื่อนะครับ แล้วก็ตัดเกมนะครับ คู่แข่งฝ่ายตรงกันข้ามมันก็คือใช้ข้อมูลข่าวสารให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในทางใดก็ตามนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนว่านะครับในยุคนี้ยุคโซเชียลเนี่ยมันก็พบเห็นกันเป็นกิจวัตรนะครับ ตัวผมเองกับคุณกังฟูก็พูดตรงกันเมื่อสักครู่นี้ว่าก็เห็นกันเป็นประจำนะครับพอเห็นนานๆเข้าก็ดีเหมือนกันไว้ได้ความรู้นะครับ ต้องมีภูมิคุ้มกันครับ ฮะ ต้องมีภูมิคุ้มกันตอนแรกผมเข้ามาตรงนี้ใหม่ๆก็อาจจะภูมิคุ้มกันน้อยครับพี่ก็มีตกใจบ้างมีเสียใจ จิต มี ตก ดาว ไหม มีครับ แต่ว่าพอเราก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไปได้เราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่งผมก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับซึ่งผมสุดท้ายเราต้องมาย้อนกลับว่าคนที่เลือกเราจริงๆ คือใครสิ่งที่จะกำหนดได้ว่ากระแสคุณดีหรือไม่ดี นั่นคือสิ่งที่คุณทำค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงานจริงๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมขอยืมคำพูดของอาจารย์เขาบอกว่าถ้าคนพูดคนจะฟังถ้าคุณทำคนจะเชื่อ ถ้าเราทำให้เขาเห็นแล้วว่าเราทำงานได้จริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคเล็กพรรคใหญ่ศักดิ์ศรีของสสเท่ากันพรรคการเมืองอาจจะมีการสู้การหาเสียงแต่ละรูปแบบไม่เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราจริงใจกับพี่น้องประชาชน เราไม่เป็นงูเห่าเราไม่ขายตัวเราไม่ได้ไปทรยศกับเสียงที่เขาให้มา ผมเชื่อว่าของจริงคนในพื้นที่เขาจะเห็นหรือคนที่เลือกมาก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็น FC พรรคไหนก็ตามคุณเชียร์ของคุณได้ แต่ว่าผมมองว่าประชาธิปไตยมันคือความสวยงามมันมี FC ของใครของมันอยู่แล้ว แต่อย่าไปด้อยค่ากันอย่าไปมองว่าคุณไม่ได้เชียร์พรรคฉันไปด่าคุณไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นนายแบกนางแบกสุดท้ายทำมาทั้งหมดเนี้ยสังคมไทยไม่ได้อะไร ประชาธิปไตยของไทยก็จะไม่ไปไหนเลย เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนและประเทศนี้เพราะมัวแต่มานั่งด่ากันนายแบกนางแบบแล้วก็สงคราม I.O. มันคือเรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเอาหล่อเอาเท่แต่มันคือเรื่องจริงเพราะสุดท้ายแล้วไปดูไหมว่าเขาลำบากอะไรบ้าง ครับ ชายแดนเป็นยังไงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเป็นยังไง ครับ ต้องเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งไม่งั้น มันก็จะเป็นแบบนี้ครับครับ 讲得好 ครับ 赞 เออ สังซึ่ง ผมนี่ ฮะ ตรงข้ามกับกังฟูเลยนะ ยังไงอาจารย์ ผมนี่ขยายลานรับรถทัวร์ นะฮะคือลานเดิมเนี่ยกว้างไม่พอ ตอนนี้ไปเทลานขึ้นมาอีก อ๋อเหรอฮะ 10ลาน รับรถทัวร์ได้ รับ เต็มที่ สารพัด นี่อาจารย์จะไปแข่ง IO ไม่ IO มาเถอะ อาจารย์จะไปแข่งกับอาจารย์เจตแล้วอาจารย์เจตก็บอกรถทัวร์ลานของเขากว้างมากเลยนะ รับรถทัวร์ทุกประเภททุกชนิดได้ ก็ มาหมดเลยนะ ก็เราอยู่ในฐานะที่มาเป็นนักวิเคราะห์นะฮะมันก็มีคนไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ คือเราก็ในเมื่อเรารู้สึกสนุกนะครับกับเรื่องการมีความเห็นที่ต่างมันก็ดีอะนะครับ โอเคอ่ะ แล้วผมก็ได้ความรู้จริงๆนะเพราะปกติแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนในยุคที่เรียกว่ารุ่นใหญ่นะครับพอได้ขอโทษนะพอได้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะผมพูดกับคุณทินตรงนะครับ กูหายโง่ไปเยอะเลยนะครับคือคนเรามันไม่ได้รู้อะไรทุกเรื่องหรอก ครับ นะครับอะไรที่เราไม่รู้แล้วเราได้เห็นเราได้สำหรับเฮ้ยอย่างน้อยที่สุดนะกูก็หายโง่ ทำให้กูฉลาดขึ้น ดีครับ ขอบคุณนะครับก็พร้อมรับรถทัวร์อีกมีจอดได้อีกหลายลาน ก็ขอฝากไปยังรถ เชิญ ฮะ รถทัวร์ด้วยนะครับที่จะมาต่อหน้านี้ว่า ผมไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะครับ ตอนจับ MOU 8 พักผมบอกว่าผมมาเอาตำนานไม่ได้มาเอาตำแหน่งว่าไม่มีอยากให้ไปดูว่าผมไปรับตำแหน่งไหนในรัฐบาลไหนไหมไม่ว่าจะเป็นนายกเศรษฐาหรือนายกอิงผมก็ไม่ได้รับ เพราะว่าคำพูดสำคัญนะครับแต่ว่าก็อยากจะบอกทางที่คนที่ไปคอมเมนต์นะครับว่าต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงว่าผมไม่ได้รับข้อมูลอะไรไม่ได้รับตำแหน่งใดในรัฐบาลเลย แล้วก็ไม่ได้ทิ้งพรรคส้มด้วย เพราะว่าเราก็ช่วยจนสุดทางแล้ว เรายกมือให้เขา2 รอบ แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วแต่ว่ายังไงครับบริบทตอนนั้นเป็นแบบนั้น ซึ่งก็อยากจะให้เคารพความเห็นต่างเพราะสุดท้ายแล้วผมมีโหวตเตอร์ในพื้นที่ผมที่เขาคาดหวังในสิ่งที่ผมอยากจะต้องทำให้กับพื้นที่ของผมเหมือนกันอยากจะให้ทางด้อมของเขาเนี่ยเข้าใจหน่อยนะครับว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วจะได้เปลี่ยนการคอมเมนต์ด่าผมเรื่องอื่นด้วยบ้างอะไรเงี้ย ให้ด่าเรื่อง ด่าต่อ ไม่ด่าเรื่องอื่น แต่ว่าเรื่องที่บอกว่า บ้างเรื่องเดิมเก่าแล้ว ที่บอกว่า ไม่เป็นไร ทิ้งเพื่อนเนี่ย ครับ มันไม่ได้ทิ้ง ครับ เราก็ไม่ได้ไปรับตำแหน่งอะไร อยากให้ศึกษานิดนึ ไอ้ ง เรื่องโดนทัวร์ถล่มผม ครับ ก็คุ้นชินกับ ฮะ ทัวร์ถล่มมาตลอด ครับ เราก็ยัง คือ ผมก็ต้องไปสร้างลานจอดรถเหมือนอาจารย์ใจ คือผมเนี่ยหายโง่นะครับและขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ สำหรับ ขอบคุณ ความรู้ใหม่ๆนะครับ ได้ครับ ที่หลาย ๆ ท่านก็มอบให้นะครับ ได้ครับ คือผมไม่รู้จริง ฮะ ๆนะครับตอนนี้ก็ฉลาดขึ้นอีกเยอะนะ ขอบคุณต้องขอบคุณคุณผู้ชม ใช่ครับ ท่านนะฮะ ถูกต้อง ที่ ครับ คอมเมนต์กันเข้ามา ก็ปีนี้
ปีม้า ฮะ ตรุษจีนนะวันนี้เป็นวัน ครับ ตรุษจีนใช่ไหมก็ ใช่ 春节快乐祝大家นะฮะ事业步步高升นะ家庭美满幸福นะ最重要的是身体健康平安นะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ครับผม ในวันตรุษจีนนี้นะครับ新年快乐ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณอาจารย์จ้านะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับคุณกังฟูเขาเมื่อกี้นี้อวยพรไปแล้วครั้งหนึ่งไง ครับอวยพรแล้ว อ๋อคุณดูฟังไม่รู้อวยพรเขาเลยอยากให้คุณกังฟูอวยพรอีกทีหนึ่งอวยพรภาษาจีนแล้วแปลด้วยอ่ะโอเคงงเลยอวยพร新年快乐นิดหนึ่งสั้นๆ ครับ เชิญครับ 青春快乐年年有余身体健康พี่พูดไปหมดแล้วอะ ชื่อไปหมดแล้วอะพีงาน พูดได้พูดได้ 身 พู 体 ดได้ 健康ก็最重要的是身体健康ครับแล้วก็祝大家祝泰国有幸福的感觉然后就是有执政党蛮好的新的政府祝新的总理解决泰国柬埔寨的冲突问题ก็อยากจะให้รัฐบาลใหม่โดยนายกคนใหม่นะครับช่วยแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็ให้รัฐบาลใหม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองนะครับแล้วก็ประเทศข้ามพ้นกับการไม่มีเงินนะครับให้ทุกคนรวยๆแล้วก็ปังๆแล้วก็สงบสุขโดยเร็วครับผมครับ สาธุขอบคุณอาจารย์จ้าครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ新年快乐再见สวัสดีครับ